นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับทางช่องวัน 31 กับผมทินโชค กมลกิจนะฮะคุณผู้ชมครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ 246 จำเลขนี้ไว้นะฮะแต่อย่าเพิ่งไปซื้อนะฮะไม่ได้เกี่ยวเรื่องของการใบ้อะไรทั้งสิ้นนะครับแต่เป็นตัวเลขที่วันนี้มีการแถลงออกมานะครับที่กองปราบนะที่สอบสวนกลางนะครับโดยท่านไตรรงค์ผิวพันธ์นะฮะท่านรองเจรตำรวจแห่งชาติบอกว่ามีการกล่าวอ้างว่ามีการนำทอง 246 บาทน้ำหนักทอง 246 บาทในการไปติดสินบนกรรมการปปช.เพื่อที่จะช่วยให้บิ๊กตำรวจนายหนึ่งก็พูดกันตรงๆว่าก็คือบิ๊กโจ๊กให้หลุดจากคดีอย่างนี้นะครับอันนี้คือเป็นข่าวที่มันออกมาเพราะมันเป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏในการแถลงข่าวคุณผู้ชมครับอย่างไรก็ตามถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามรายการถกไม่เถียงก็จะทราบดีว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เคยมาในรายการถกไม่เถียงอยู่หลายรอบนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าท่านชมรายการอยู่นะครับท่านบิ๊กโจ๊กครับก็ยังเปิดโอกาสให้ท่านมาชี้แจงในมุมของท่านได้นะครับแต่วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าคนใกล้ตัวของท่านเองออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ออกมาบอกว่ารับไม่ได้แล้วจะต้องออกมาเปิดละทนไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมีการบันทึกเทปการถ่ายคลิปวิดีโอต่างๆนะฮะมีการเอาทองไปมอบให้กับคนใกล้ตัวของกรรมการปปช.เอาละทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันในทีละประเด็นนะครับวันนี้แขกรับเชิญตัวท็อป 4 ท่านอยู่ในรายการนะครับผมขออนุญาตฝั่งขวามือของผมก่อนนะครับแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์นะฮะพร้อมกับผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับคุณปิยรัตน์จงเทพนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับส่วนซ้ายมือของผมคุณผู้ชมครับเป็นอดีตตำรวจทั้งสองนายเป็นอดีตตำรวจนะฮะไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเป็นอดีตคนหนึ่งผมค่อนข้างชัวร์ฮะเพราะท่านก็บอกว่าออกมาเป็นนักวิชาการดีกว่านะฮะเพราะว่าก็เห็นอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับวงการตำรวจแล้วก็เป็นคนที่ผลักดันในเรื่องของการปฏิรูปตำรวจซะด้วยซ้ำนะครับเป็นอาจารย์ด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับขอแนะนำท่านแรกก่อนเลยนะครับท่านเป็นประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมนะครับรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลนะครับมาพร้อมกับผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะฮะท่านพันตำรวจโทธีรวัตรปัญญาธรรมกุลนะครับหรือคุณโอ๊ตครับสวัสดีอาจารย์โต้งคุณโอ๊ตครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับขอบคุณทั้ง4ท่านนะฮะวันนี้มี3ต่อแต่ว่าตู่เป็น โต การ โต้ แยกกันระหว่างตำรวจกับผู้ต้องหาคุณระหว่าง โอ้จะแยกกันอย่างนี้เลยเหรอ นี่ชัดเนี่ยนุ่นตำรวจนี่ผู้ต้องหา แต่ที่แน่ๆวันนี้เป็นข่าวน่าจะเบอร์หนึ่งใหญ่สุดของประเทศไทยนะตอนนี้แล้วนะครับทวนกันสั้นๆนะฮะที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ 10:30 นาทีโดยประมาณท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์รองเจรตำรวจแห่งชาติและยังมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่อีกหลายนายนะฮะที่นั่งแล้วก็มาแถลงข่าวแล้วบอกเลยเนี่ยมีการเอาทองไป 246 บาทเพื่อไปติดสินบนคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้คือพันตำรวจเอกภาคภูมิซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอันนี้ผมเปิดฟลอร์เลยนะพี่ตู่ก่อนก็ได้ครับคิดว่าทำไมลูกน้องคืออยู่กันมาหลายปีนะฮะออกมาแฉลูกพี่ตัวเองได้ขนาดนี้นี่ที่จะเห็นลูกน้องของคนสองคนยังไงฮะลูกน้องของบิ๊กต่อเนี่ยยอมฆ่าตัวตายเนี่ยลูกน้องของโจ๊กเนี่ยบิ๊กโจ๊กเนี่ยยอมมาแฉลูกพี่แต่ว่าเพื่อชี้ให้เห็นวงการตำรวจเนี่ยนะครับความเป็นจริงนั้นเนี่ยเป็นวงการหนึ่งนะครับที่กล่าวหากันไปกันมาแล้วก็เละที่สุดปกติในฤดูโยกย้ายเนี่ยจะใส่ความกันอุตลุดและความนั้นก็จะหายไปหลังจากโยกย้ายกันเสร็จผมจึงบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับถ้าไม่แก้ไขปัญหาที่ระบบโครงสร้างของตำรวจเนี่ยนะครับจะอยู่ในสภาพอย่างนี้นะครับผมอยากจะเห็นคลิปเวลาวิ่งเต้นโยกย้ายแต่งตั้งหิ้วเงินไปจ่ายค่าตำแหน่งบ้างเพราะว่าเนี่ยนะครับถ้าเรามองดูว่าองค์กรวันนี้แม้ว่าจะแถลงนะครับจะมีข้อเท็จจริงอะไรก็ว่ากันไปแต่มันชี้ให้เห็นว่าองค์กรนี้นี่เละบัดซบที่สุดแล้วใช้คำนี้แหละจริงเละตุ้มเป๊ะมันจะเป็นตำรวจได้ไงมันมากกว่าโจรแล้วนะครับเพราะว่าโดยพฤติการที่แฉกันไปแฉกันมานั้นมันหาสภาพความเป็นตำรวจไม่ได้แล้วผมมองอย่างนั้นนะคุณโตโต้ก่อนก็
ก็โอเคไม่ต่างจากพี่ตู่ฮะพูดตรงๆว่าไม่ใช่ในฐานะผู้ต้องหาแล้วมีอคติกับตำรวจนะฮะ แต่น่าเห็นใจกับหน้าพึงระวังเรื่องหนึ่งก็คือว่าตำรวจเนี่ยเป็นที่พึ่งของประชาชน ครับ พอมีปัญหาเนี่ยประชาชนก็มักจะหวังพึ่งตำรวจ แต่พอตำรวจเกิดปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยมองในแง่ดีก็เห็นว่านี่คือโอกาสในการที่เราจะต้องลุกขึ้นมาเรียกร้องให้มีการปฏิรูปแล้วล่ะต้องมีการแก้ไขปัญหาอย่างพี่ตู่ว่าแล้วมันต้องปรับระดับโครงสร้างแล้วนะครับแต่มองอีกมุมหนึ่งก็เห็นถึงแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มันลิบหลี่ฮะยังไม่มีใครออกมาพูดเรื่องนี้เลยว่าตกลงว่าเราจะเอายังไงกับนโยบายการปฏิรูปตำรวจ อันนี้สิ่งนี้ที่ผมเห็นนะครับฉะนั้นเรื่องนี้ไม่แปลกฮะถ้าจะลูกน้องจะแฉนาย เพราะสิ่งที่นายเองทำกับลูกน้องเองเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเราไม่รู้ ใช่เราไม่สามารถยืนยันฟันธงได้ ถูกต้องครับฉะนั้นคนที่จะมีน้ำหนักพูดที่สุดก็คือ2คนนี้แหละ ก็คือตัวลูกน้องกับลูกพี่นี่แหละ ต้องเอามาคุยกันวันนี้ตกลงว่าความจริงเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เปิดฟลอร์ก่อนนะฮะน้ำจิ้มก่อนนะเดี๋ยวจะเข้าลึกนะฮะอาจารย์ต้องมองไงฮะในประเด็นนี้ผมถามคำถามเดียวกันนะฮะลูกน้องออกมาแฉลูกพี่ครับแสดงว่าเขาต้องถึงจุดสุดคือไม่ใช่แล้ว แต่ให้ความเป็นธรรมนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงตกลงสุดท้ายมันคืออะไร แต่การออกมาทำอย่างนี้คือแรงมาก คือในมุมของคนเคยรับราชการตำรวจนะครับแล้วเจอทางผู้บัญชาที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดี และเจอผู้บัญชาที่ไม่ได้เป็นตัวอย่างเท่าที่ดีพอสมควรให้กับผู้บัญชา ผมเข้าใจในความรู้สึกของรองหนึ่งเวลาวันนี้พอดีเมื่อช่วงเช้าเนี่ยบันทึกเทปอยู่รายการหนึงนะครับรายการพี่แต้มเนี่ยรองหนึ่งโฟนอินเข้ามาในรายการเนี่ยเวลาพูดมาเนี่ยผมเข้าใจในความรู้สึกในอีกมุมหนึ่งนะว่าเขาได้รับความผลกระทบในอย่างไรและผมเชื่อว่ามีข้าราชการตำรวจหลายนายเนี่ยที่อึดอัดที่เจอผู้บัญชาที่ไม่ดีแล้วไม่สามารถจะแสดงออกไม่สามารถจะทำอะไรได้ด้วยเพราะว่าหนึ่งเรื่องของโครงสร้างของระบบตำรวจที่เหมือนทหารเนี่ยพูดเลยมากไม่ได้สองวัฒนธรรมองค์กรที่กดทับอยู่นะครับสามคือด้วยระบบเครือข่ายที่เป็นแบบตำรวจแบบอย่างนี้ที่ยึดโยงกับอำนาจผลประโยชน์ที่กดทับอยู่นะครับและประการสำคัญคือเหนือกว่านั้นนะครับยึดโยงการเมืองที่มาครอบตำรวจอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกตำรวจไม่ดีเนี่ยผมถามกลับไปแล้วการเมืองล่ะที่มาครอบตำรวจอยู่ในขนาดนี้มันยิ่งกว่าไหมพี่ทินถูกไหมครับก็อันนี้เป็นเวทีที่ดีก็เพราะว่ามีตัวแทนจากพรรคประชาชนมาด้วยทั้งสองท่านสรสก็เป็นรุ่นน้องด้วยนะครับก็จะได้คำมั่นกับประชาชนนะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งท่านสมมตินะครับถ้าท่านเป็นพรรคเสียงข้างมากหรือเป็นรัฐบาลก็ตามท่านจะทำอะไรแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ชัดเจนที่สุดโดยเฉพาะผมก็คิดไม่น่าเชื่อจะเกิดในประเทศนี้คือไปพาดกับองค์กรอิสระปปช.อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องน่ากังวลมากๆนะครับเพราะว่าองค์กรอิสระจริงแล้วต้องอยู่เหนือปราศจากการแทรกแซงไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารตุลาการนิติบัญญัติหรือว่าบริหารอะไรก็ตามต้องไม่มีแต่นี่กลายเป็นไปโดนพาดไปด้วยแล้วไปเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์อีกนะครับครับเดี๋ยวเราจะมีเสียงของท่านไตรรงค์ผิวพันธ์เดี๋ยวสักครู่หนึ่งกำลังเตรียมเปิดได้เลยใช่ไหมฮะเปิดเลยฮะเปิดแล้วครับมาเริ่มจากที่พันเอกภาคภูมิเนี่ยนำพยานหลักฐานสำคัญเข้ามาปรึกษามาพบเจ้าที่ตำรวจและให้การในเรื่องดังกล่าวซึ่งในการให้การนั้นเนี่ยนะครับก็ได้บอกถึงเหตุและผลที่ตนเองต้องไปทำความจำเป็นเจตนาส่วนนี้นะครับแน่นอนที่สุดเมื่อท่านถือพยานหลักฐานเข้ามาร้องทุกข์กล่าวโทษขออนุญาตนะฮะใช้คำว่ากล่าวโทษแล้วกันกล่าวโทษคืออะไรครับคือเมื่อมีความผิดที่เป็นอาญาแผ่นดินเกิดขึ้นพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนมีสิทธิ์กล่าวโทษอยู่แล้วแต่จะนำไปสู่การรับคำร้องทุกข์หรือแจ้งข้อหาหรือไม่เนี่ยเป็นเรื่องที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวนจะต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนคุณโน้ตในมุมของคุณบ้างเป็นอดีตตำรวจอดีตตำรวจนะก็เป็นคนรุ่นใหม่ด้วยแล้วคุณก็ยืนหยัดในบนความถูกต้องต่อสู้กับอะไรมาหลายอย่างครับจนสุดท้ายคุณตัดสินใจออกจากการเป็นตำรวจแล้วก็มาลงสมัครนะครับเป็นผู้สมัครสสมุมนี้บนเรื่องนี้มองยังไงก็ผมใฝ่ฝันเนาะถึงตำรวจในอุดมคตินะคือเราต้องยึดมั่นในหลักกฎหมายเพราะเราเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายนะครับเราตำรวจเนี่ยเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเราทำอะไรถูกหรืออะไรผิดแล้วผมก็เชื่อว่าในเรื่องนี้พี่ๆทั้งหลายๆท่านเนี่ยฮะก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าตัวเองทำอะไรถูกต้องและอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะครับมันก็เลยปรากฏตรงนี้แต่ว่าสิ่งที่อยากเห็นคือการทำอะไรที่ตรงไปตรงมาเพราะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มันเป็นสภาพแบบทุกวันนี้
มันไม่ใช่เกิดจากการกระทำแค่วันเดียว มันไม่ได้เกิดการกระทำแค่เดือนเดียวปีเดียวหรือรัฐบาลเดียว แต่มันคือการสั่งสมมานานนะครับจนทำให้ค่อยๆตกต่ำมาเรื่อยๆจนพอเรามองย้อนกลับไปเนี่ยเฮ้ยเราเคยดีกว่านี้เหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ทุกคนบอกนะครับผมมองว่ามันเป็นโอกาสอันดีนะครับในการที่จะเอาเรื่องตรงนี้มาปฏิรูปตำรวจให้มันดีกว่านี้ฮะซึ่งนโยบายของพรรคประชาชนที่ออกมาเนี่ยเราก็เป็นผมพูดตรงๆนะว่าตอนนี้เป็นพรรคเดียวนะครับที่มีนโยบายการปฏิรูปตำรวจแบบเป็นรูปธรรมและมีขั้นมีตอนที่สุดครับคุณโตมาในครอบครัวตำรวจครับเห็นคุณพ่อเป็นตำรวจครับใฝ่ฝันอยากเป็นตำรวจโอ้แน่นอนฮะอยากเป็นตำรวจแน่นอนถูกต้องไหมฮะใช่ฮะเจ็บไหมฮะที่ต้องเดินออกมาจากการเป็นตำรวจโอ้เจ็บปวดมากนะครับผมพูดตรงๆผมนอนไม่หลับนะผมคิดเยอะมากว่าผมจะเป็นตำรวจดีหรือว่าออกมาสู่วงการเมืองดีหรือเปล่าแต่ด้วยความที่ผมรักตำรวจจริงๆผมอยากเห็นตำรวจที่มันดีกว่านี้ถ้าผมไม่ออกมาผมเชื่อว่าผมอยู่ไปเนี่ยจนเกษียณเนี่ยจนอายุ60อีก20ปี30ปีเนี่ยตำรวจผมไม่มั่นใจว่าตำรวจมันจะดีขึ้นได้ยังไงนะครับผมเลยมองว่าโอกาสนี้แหละผมออกมาแล้วมาแก้ไขมันดีกว่าอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ฮะท่านพันตำรวจเอกภาคภูมินะฮะผู้ที่ออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจนะฮะก็คือคนใกล้ตัวของบิ๊กโจ๊กนี่นะครับมีการเปิดเผยบอกว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยชอบใช้อารมณ์นะพี่ตู่ชอบใช้อารมณ์แล้วก็ลงไม้ลงมือกับลูกน้องนะมีการตบหน้านะบางคนเนี่ยตบหลายทีจนเขาบอกแก้วหูนี่ทะลุแก้วหูนี่ฉีกเลยอันนี้คือสิ่งที่เขากล่าวอ้างแบบนี้นะครับเขาบอกเห็นสภาพน้องๆโดนแบบนี้ไม่ไหวก็เลยอันนี้แหละเอาละพอไปตรวจสุขภาพไปตรวจโอ้โหมีใบรับรองแพทย์เต็มไปหมดเลยแล้วเขาบอกที่ก็ออกมาครั้งนี้ก็อีกหนึ่งอย่างก็คือว่าไม่อยากจะให้น้องๆต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ถูกจองจำมานานเป็น10 ปีเนี่ยให้มีทางออกแล้วก็เรียกร้องให้น้องๆออกมาพี่ตู่ถามจริงในมุมนี้มันมีไหมเดี๋ยวผมจะถาม3ท่านด้วยนะคืออย่างนี้เรื่องนี้เนี่ยทางโจ๊กเองและกระทั่งภาคภูมิเนี่ยซึ่งผมไม่แน่ใจว่าภาคภูมิตอนนี้อยู่ที่ประเทศไหนไม่ได้อยู่ไทยเหรอฮะอยู่ไทยเท่าที่โปรเนี่ยที่เหลือก็โฟนอินหมดอ่ะเห็นไหมผมรู้ว่าเขาอยู่ประเทศไหนนะแต่ว่าที่บอกเนี่ยเพื่อจะบอกว่าเพื่อให้สังคมมันได้สิ้นสงสัยและเป็นประโยชน์สาธารณะเพราะพฤติการที่ไปทำร้ายลูกน้องเนี่ยนะครับผู้บังคับบัญชาก็ไม่มีสิทธิ์นะครับจะต้องดำเนินคดีฐานทำร้ายร่างกายนะครับซึ่งไม่เป็นข้อยกเว้นว่าผู้บังคับบัญชานะครับจะไม่ถูกดำเนินคดีวันนี้เนี่ยนะครับผมว่าทั้งโจ๊กเองกับทั้งภาคภูมิเนี่ยจะต้องเนี่ยนะครับมีโอกาสมาทักเวทีหนึ่งเวทีถกไม่เถียงก็ได้และพูดต่อหน้าซึ่งหน้ากันจะเป็นประโยชน์กับในที่สาธารณะส่วนคดีความนี่ก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามนี้เนี่ยคือสงครามในวงการตำรวจเนี่ยทั้งสองซีกเนี่ยนะครับมันมีปัญหากันมายาวนานที่สุดคือณวันนี้เนี่ยนะครับตัวโจ๊กเองเนี่ยซึ่งแน่นอนที่สุดเราก็แค่ได้ยินข่าวว่าไปแจ้งความกลับบิ๊กเตา157นะครับแต่ว่าโดยสาระเนื้อหาต่างๆไม่ว่าเรื่องที่ไปพาดพิงถึงกรรมการปปชคนหนึ่งเนี่ยนะครับเรื่องแม้กระทั่งเรื่องทอง246บาทเนี่ยซึ่งมันก็ประหลาดนะครับว่าวงการนี้เนี่ยนะครับเขาโง่ถึงขนาดใช้ทองซึ่งจะมีที่มาที่ไปร้านเนี่ยนะครับไปจ่ายในวงการสินบนมันก็ประหลาดนะครับน่าคิดฮะมันประหลาดและเนี่ยนะครับตัวเลขที่เป็นตัวเลขขายเนี่ยนะครับมันน้อยมากถ้าเทียบเวลาเขาจะจ่ายคือผมอยู่ในแวดวงนี้ผมรู้ว่าในแต่ละเรื่องที่เวลาจ่ายกันมาเนี่ยนะครับเมื่อคิดเป็นตัวเงินนี่เล็กนิดเดียวนะครับและคนเราโง่ถึงขนาดนี้นะครับยิ่งกว่าไปทำหลักฐานการเงินซะอีกเพราะว่าทองมันสแตมป์ร้านเนี่ยนะครับจะต้องมีทะเบียนมันประหลาดนะครับแล้วก็ทุกอย่างมันเก็บหลักฐานครบถ้วนเรียงกันมาคือในแต่ละเรื่องนั้นเนี่ยนะครับคือคนที่ไปรับนี่ก็โง่บัดซบถ้าเป็นจริงนะมันคุณตู่พูดมาแล้วมันน่าคิดนะฮะคุณผู้ชมครับแต่แน่นอนเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวและกรรมการปปชเท่านั้นเนี่ยนะครับเป็นอดีตศาลด้วยนะครับเขายอมโง่ถึงขนาดนั้นหรือเปล่าล่ะมันแปลกมันแปลกเป็นคำถามที่ถามได้แล้วรู้สึกสงสัยได้ซึ่งไม่รู้ว่าโง่จริงหรือว่ายังไงต้องมาพูดเนี่ยโอเคอย่างนี้เดี๋ยวผมพักสั้นๆครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังทั้ง3ท่านเพิ่มเติมในประเด็นที่บอกว่ามีการใช้กำลังทำร้ายร่างกายนั่นคือ1ประเด็นนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งคือที่ผมสงสัยคือว่าเอ๊ะทำไมคุณภาคภูมิออกมาทำอย่างนี้อันนี้เพื่อเป็นการเอาตัวเองรอดหรือเปล่าจับทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyสนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับมากันต่อนะครับ รายการถกไปเถียงครับ ยังอยู่กันครบนะฮะ คุณจตุพรนะฮะ อาจารย์โต้นะครับ คุณโตโต้และคุณโอ๊ตนะฮะ คุณผู้ชมครับ พูดคุยกันต่อประเด็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊กนะครับ อย่างที่ผมพูดไปในตอนต้นของรายการก็ยังนะฮะสื่อสารไปทางด้านของบิ๊กโจ๊กนะครับว่าผมก็พยายามติดต่อ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณผู้ชมชมรายการก็ทราบดี ว่าบิ๊กโจ๊กเคยมาในรายการของผมหลายๆรอบนะครับก็อยากจะคืออย่าหลบนะครับยิ่งหลบคนก็ยิ่งสงสัยนะครับออกมาเสนอหน้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวเข้าสายในรายการก็ได้เปิดโอกาสให้ท่านได้พูดแน่นอนนะครับแต่ในเวลาเดียวกันเราก็พยายามที่จะติดต่อคุณภาคภูมิด้วยเช่นเดียวกันก็ติดต่อไม่ได้แล้วคุณตู่รู้ด้วยว่าอยู่ที่ไหนไม่ได้อยู่ประเทศไทยใช่ไหมเอางี้ดีกว่าไม่ต้องบอกประเทศไหนแต่อยู่ประเทศไทยไหมฮะคือหลังจากเราเห็นเขาเว็บตอนที่ปรากฏตัวเนี่ยหลังจากนั้นจะเป็นโฟนอินตลอดแม้กระทั่งวันนี้กับที่ไปออกกับอาจารย์นะเขาจะมีที่มาโอเคช่วยส่งเสียงหน่อยว่าอยู่ในไทยได้อยู่ในไทยคุณโตโต้เรื่องของการทำร้ายร่างกายคุณคิดว่าตรงนี้มันจะเป็นการเพราะมันต้องพิสูจน์นะถูกต้องไหมครับว่าตกลงเป็นการทำร้ายร่างกายกันจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าบิ๊กโจ๊กเป็นคนตบลูกน้องคืออย่างนี้ในวงการตำรวจเนี่ยจริงไม่จริงกรณีนี้ผมตอบไม่ได้แต่ว่าในวงการตำรวจเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าเขายังมีรูปแบบการปกครองแบบทหารอยู่นี่คือปัญหานะครับยังมีโทษกักยามกักขังอยู่ซึ่งในวงการข้าราชการพลเรือนเนี่ยไม่ควรมีละนะครับซึ่งเรากำลังมองว่าตำรวจควรเป็นข้าราชการพลเรือนได้ละนะครับแต่ด้วยกลไกของระบบทหารเนี่ยการตบบ้องหูหรือการสั่งวิดปื้นการลงโทษในลักษณะค่ายทหารเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ากรณีนี้จะเป็นกรณีสุดท้ายหรือไม่อันนี้ไม่ทราบแต่แน่นอนก่อนหน้านั้นผมเชื่อว่ามีนะครับโดยเฉพาะในเวรเนี่ยผมเชื่อว่าโดนประจำในเวรของผู้การผู้บังคับการผู้บัญชาการทั้งหลายเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีโดนนะครับแต่รอบนี้ผมคิดว่าไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้นที่ทำให้แตกหักเพราะโดนตบหรอกนะมีอย่างอื่นแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเองนะครับผมถึงบอกว่าแบบพี่ตู่พูดว่าต้องเอา2 คนมาถามว่าตกลงเป็นเรื่องอะไรแล้วคุณคิดว่าเป็นเรื่องอะไรผมคิดว่ามันน่าจะมากกว่านั้นแต่ผมคงบอกตรงนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนพี่โจ๊กฟ้องนะครับไม่ใช่กลัวเรื่องฟ้องแต่ว่ากลัวว่าจะเป็นการใส่ร้ายเขามากกว่านะแต่ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้น่าจะมีเงื่อนงำมากกว่านั้นเบื้องลึกเบื้องหลังมากมากอาจารย์โต้งด้วยความเคารพตอนที่อาจารย์เป็นตำรวจเคยโดนทำร้ายร่างกายไหมหรือเคยไปทำร้ายร่างกายใครไหมเอาต้องถาม2 มุมนะ
ตอนเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจเนี่ยโดยปกติระบบการฝึกนะฮะเอาตั้งแต่โรงเรียนนักเรียนในร้อยก่อนเขาห้ามเลยคือห้ามโดนตัว แต่ระบบทำโทษได้ เช่นวิ่งดันพื้นอะไรเงี้ยได้ แต่ห้ามโดนตัวเด็ดขาดและไม่มีตบไม่มีเตะไม่มีผิดระเบียบร้ายแรงด้วยนะครับจบมารับราชการตำรวจเนี่ยผมไม่เคยถูกทำร้ายร่างกายตัวผมเองนะครับแต่ถามว่าเคยเห็นคนอื่นไหมที่ผู้บัญชาทำเนี่ยเคยแต่ตบแบบเล่นๆก็เคยเห็นนะครับแต่ผมว่าไม่แน่ใจว่าเล่นหรือจริงเพราะว่าที่ผมเห็นก็แรงอยู่เหมือนกันแต่ว่าคนถูกตบก็หัวเราะครับแต่ว่ากร หั ณี วเราะแบบฝืนหัวเราะหรือเปล่าก็ไม่รู้ ครับแต่ว่ากรณีที่ถามว่าเคสของรองโจ๊กที่มีการกระทำแบบถูกกล่าวหาหรือไม่เนี่ยก็ต้องมีหลักฐานก็คือคนที่เป็นผู้เสียหายถูกทำร้ายร่างกายรับรองแพทย์อะไรพวกนี้มายืนยันก็จะพิสูจน์ได้ว่ามีจริงหรือไม่ครับแต่ครั้งนี้ออกมาข้อมูลต่างๆ ที่คุณภาคภูมิออกมาพูดนี่คือมันหนักหนาสาหัสนะฮะ ก็แสดงว่าน่าจะต้องมีมูลมีข้อมูลมีหลักฐานพอสมควร เพราะฉะนั้นเรารับฟังข้อมูลด้านหนึ่งแล้วอีกด้านหนึงก็คือท่านรองโจ๊กท่านก็ต้องออกมาชี้แจงไงถูกไหมครับว่าท่านก็ต้องบอกว่าไม่มีใครมีพยานอะไรมาก็ยืนยันก็มายันกันนะครับสุดท้ายถ้าไม่ได้สามารถจะยุติกันได้ โดยการที่จะพูดอธิบายกันเนี่ยก็ต้องมายุติกันที่ชั้นศาลนะครับในมุมของนักอาชญาวิทยากับการที่ลูกน้องถือว่าเป็นลูกน้องคนสนิทอีกคนหนึ่งนะครับถึงแม้จะรู้จักกันประมาณสัก 6-7 ปีบ้าง 7-8 ปีเท่านั้นแต่ถือว่าใกล้ชิดมากๆนะฮะถูกต้องไหมฮะท่านหนึ่งกับการที่ลูกน้องตัดสินใจที่จะต้องทำอย่างนี้กับหัวหน้าตัวเองหรือว่าเจ้านายตัวเอง หรือลูกพี่ของตัวเองนี่มันต้องถึงจุดมันยังไงฮะในมุมหน้าอย่างเงี้ยคือต้องเรียนอย่างนี้นะครับผมว่าท่านผู้ชมน่าจะมีคำถามเยอะประเด็นนี้แต่ผมเข้าใจความรู้สึกนะโดยปกติวัฒนธรรมตำรวจเนี่ยน้อยมากๆนะครับที่เขาจะไปแฉนายเนี่ยคือจะไปบอกว่านายทำผิดทำอะไรไม่ถูกต้องแล้วมาแฉเอาคลิปเคลือบอะไรมาน้อยมากๆไปไล่ย้อนดูคลิปได้ถ้าไม่สุดๆจริงนะครับแสดงว่าต้องมีจุดตัดอะไรบางอย่างก็เหมือนจากอ้างอิงข้อมูลจากรองหนึ่งท่านพูดนะครับว่าเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้าอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำวิธีสกปรกให้มาอยู่ถูกต้องซึ่งผมเข้าใจความรู้สึกเพราะว่าตัวผมเองโดนอยู่ทำวิธีสกปรกให้มันถูกต้องผมก็ไม่ชอบอะไรที่มันไม่ถูกต้องแล้วปรากฏว่าเราก็โดนวิธีสกปรกมาแต่ไม่เป็นไรเราก็ต่อสู้ตามกระบวนการซึ่งอาจารย์โดนอยู่ใช่ไหมเพราะผมเป็นสุภาพบุรุษพอใช่ครับถ้าพี่ทินจำได้ไหมครับมีคนทำเพจอวตารมาใส่ร้ายผมเนี่ยเช็คจนรู้นะครับว่าเป็นใครบ้างเนี่ยทั้งเกี่ยวข้องนักการเมืองท้องถิ่นผู้บริหารใครขออนุญาตเลยแล้วกันวกกลับมาประเด็นเนี้ยผมเลยเข้าใจในมุมว่าแสดงว่ารองหนึ่งเองส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นบุญคุณก็ว่าไปแต่พอจุดหนึ่งเนี่ยที่เขาต้องตัดสินใจก็ว่าไปแต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าในส่วนที่เขากระทำความผิดก็ดำเนินคดีไปแต่ในส่วนถ้ารองโจ๊กท่านเกี่ยวข้องจริงก็ต้องดำเนินคดีไปก็ว่าด้วยตามข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมายไปนะครับเดี๋ยวนะก่อนที่ผมจะไปที่คุณโอ๊ตนะฮะอาจารย์โต้งโดนแต่อาจารย์โต้งโดนปุ๊บอาจารย์สู้กับเพื่อที่จะยืนยันถึงความถูกต้องไหมครับแต่ท่านภาคภูมิเขาโดนมาเป็น10 ปีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ 6-7 ปีอ่ะแล้วคนอยู่ดีๆถึงจุดหนึ่งถึงออกมาแฉบอกว่าให้มันไม่ได้แล้วรับไม่ได้แล้วทำไมไม่พูดออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยเดี๋ยวถามคุณโอ๊ตด้วยทำไมไม่ออกมาก่อนหน้านี้ทำไมเพิ่งออกมาตอนนี้ล่ะครับก็แน่นอนก็ในรับการรับราชการนะครับ ถ้าสมประโยชน์กันทุกฝ่ายไม่เฉพาะตำรวจนะครับนักการเมืองก็เหมือนกันนะขออนุญาตเดี๋ยวถามพี่ตู่นี่เลิกแล้วเหลือ2 คนเนี่ยไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวไม่ใช่นักการเมืองแล้วคุณก่อนเพราะฉะนั้นคือต้องเรียนอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือนักการเมืองอะไรก็ตามตราบใดก็ตามเป็นมนุษย์เป็นคนน่ะถ้าคุณเลือกผลประโยชน์ความถูกต้องมันมีเส้นแบ่งกันอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดได้สมประโยชน์ทุกฝ่ายเนี่ยยุติแต่ถ้าเกิดบางคนรู้สึกว่าไม่แฟร์ไม่สมประโยชน์เพราะว่าเช่นทำไมได้ส่วนแบ่งน้อยกว่าทั้งที่ทำงานเหนื่อยเท่ากันเริ่มจะมีโวยแล้วถูกไหมครับแล้วถ้าเกิดครั้งเดียวไม่เป็นไรอยู่ในใจแต่พอครั้งที่2 3 4มาเนี่ยเริ่มแล้วก็จะเป็นประเด็นขึ้นมาส่วนคำถามที่ว่าทำไมถึงมาตอนนี้ก็เพราะว่าณจุดนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่พอดีผมก็ติดตามจากท่านรองโจ๊กออกรายการด้วยกันมาหลายรอบนะครับหลายครั้งก็เห็นท่านพูดถึงผู้บัญชาตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่พอดีรองหนึ่งท่านมาพูดไงว่าส่วนใหญ่จะโยนให้ลูกน้องท่านก็เลยมองว่ามันไม่ถูกต้องอาจจะประเด็นนี้หรือเปล่านะครับที่ท่านเลยออกมานะครับรองหนึ่งครับน่าคิดครับผมคุณโอ๊ตเคยโดนตีเคยโดนตบผมเนี่ยไม่เคยโดนแล้วผมก็ไม่ได้ไปทำใครเคยเห็นคนโดนไหมแต่ว่าผมพูดตรงๆนะผมเป็นอยู่ในวงการในเวรมาแล้วก็ตอนที่เป็นในเวรผู้จัดการภาค 4พี่หนึ่งก็เป็นผู้กำกับอ๋อเหรอฮะคุณภาคภูมิคนนี้รู้จักกันมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานดีนะครับแล้วก็มีแววขยันนู่นนี่นั่นก็คือเพอร์เฟกต์นะครับณตอนนั้นนะฮะก่อนที่ว่าจะมาแล้วก็เพิ่งรู้แกก็รู้จักพี่โจ๊กนะตอนนั้นคราวนี้ในวงการในเวรเนี่ยมันอย่างที่อาจารย์โต้งบอกเลยมันดูเป็นเรื่องธรรมดา
เพราะว่ามันสมประโยชน์ เดี๋ เนี่ย วหมายถึงว่าดูเป็นเรื่องธรรมดาในมุมไหน คือผมนายผมไม่เคยทำผมนะ แต่เพื่อนผมที่เป็นในเวรหรือว่าพี่ๆหลายคนที่เป็นในเวรหรือน้องหลายคนที่เป็นในเวรผมบอกนะตอนนี้เลยนะครับผมไม่ได้เป็นตำรวจแล้วโดนตบจริง มีคนอื่นมันไม่ใช่ว่าแค่ที่เป็นข่าวเดียวนะ ก็มีหลายคนก็พูดเป็นเรื่องกันธรรมดา แต่ว่าทำไมต้องทนนะ เพราะว่ามันมีเหตุผลไงถ้าอยู่กับนายได้เป็นในเวรได้คุณจะลงไปอยู่ตำแหน่งที่ดี ทนมือทนตีนได้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีใช่ครับมันแลกกันมาตรงเนี้ยก็เลยเป็นเหตุผลให้ต้องอดทน เพราะว่าผมจะพูดเสมอว่าตำรวจมันไม่มี KPI เราไม่รู้เนี่ยว่าเราต้องทำงานยังไงเพื่อให้ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดี เพื่อให้ได้รับการประเมินที่ดีอำนาจมันรวมศูนย์ในเมื่อคุณไปอยู่กับผู้มีอำนาจแล้วนายจะสั่งจะใช้ยังไงคือโชคดีเจอนายดีก็ดีไปแต่ถ้าเจอนายโมโหร้ายอดทนอย่างเดียวถามว่าจะลาออกจะมาแจ้งความดำเนินคดีกับนายโอ้โหแล้วมันเสี่ยงไหมอ่ะมันก็เสี่ยงอีกถ้านายจับย้ายไปนู่นไปนี่แล้วกว่าพวกผมจะสอบกันเข้ามาได้เนี่ยโอ้โหมันใช้เวลานานนะกว่าจะอบรมอันเนี่ยผมเตรียมทหาร3 ปีโรงเรียนในร้อยตำรวจ7 ปีกว่าจะไปติวอีกเกือบโอ้โห7-8 ปีอะนะฮะแต่ผมเวลาออกนี่5 นาทีเซ็นกันครบเรียบร้อยคือมันตรงเนี้ยมันเป็นส่วนที่เขาต้องแลกแล้วเราเนี่ยถูกฝึกอบรมมาให้อดทนมากๆครับอุดมคติตำรวจ9 ข้อเนี่ยเขาให้ท่องอยู่2 ข้ออดทนต่อความเจ็บใจไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากก็ท่องอยู่2 ข้ออดทนไม่หวั่นไหวอดทนไม่หวั่นไหวมันก็เลยเป็นเหตุผลที่มันต้องทนนะฮะก็เพื่อว่าไปหวังเอาน้ำบ่อหน้าเฮ้ยถ้ากูลงจากนายได้อะตำแหน่งที่ดีประมาณนั้นฮะแล้วทำไมคุณภาคภูมิคิดว่าถึงออกมาตอนนี้คำถามเดียวกันที่ผมถามอาจารย์ต้นเดี๋ยวจะถามพี่ตู่ด้วยกับคุณโตโต้ด้วยทำไมถึงออกเพิ่งออกมาตอนเนี้ยก็ต้องหลายปีอ่ะก็เท่าที่ผมได้มีโอกาสคุยกับพี่หนึ่งเขานะมีโอกาสคุยในประเด็นนี้ด้วยแหละฮะอ้าวดีฮะมาเลยครับเขาพูดว่ายังไงฮะก็อยากรู้ก็คือเป็นพี่ที่รู้จักกันนะครับก็ผมพูดได้ป่ะเอาพูดไปแล้วก็พูดแล้วกันนะครับก็คืออย่างที่บอกตำรวจเราอะครับรู้ว่าอะไรถูกต้องอะไรไม่ถูกต้องถามว่าการที่คุณมีอำนาจไปบังคับใช้กฎหมายหรือว่าคุณปล่อยปละละเลยถามว่ารู้ไหมรู้อยู่แล้วแหละครับและคราวนี้อย่างที่บอกมันคือต้องเห็นอะไรบางอย่างหรือว่าถ้าตามข่าวก็คือโทษลูกน้องโบยลูกน้องมันเป็นจุดนั้นหรือเปล่าซึ่งผมไม่ได้แน่ชัดตรงนั้นนะก็รอฟังจากปากเจ้าตัวเองดีกว่านะครับพี่ตู่คิดว่าทำไมถึงรอนานขนาดนี้คือความเป็นจริงเนี่ยมันก็สลับซับซ้อนโดยเรื่องที่ผิดปกติคือตำรวจตบลูกน้องเนี่ยทำร้ายลูกน้องนะครับไม่ต้องคิดส่วนของคนที่ตำรวจไปจับมาจะโดนอะไรบ้างนะครับก็คิดว่าถ้ามันเป็นเรื่องอย่างนั้นจริงเอางี้เดี๋ยวก่อนนั้นก่อนที่ไปคุณตู่เคยโดนตำรวจจับไหมเคยโดนทำร้ายร่างกายไหมทำยังไงกับผมเห็นหน้าผมก็ไม่กล้าโอเคเล่าต่อใช่ไหมแต่ว่านี่เป็นเรื่องที่ผมมองเห็นว่าทุกเรื่องมันมีความเป็นไปเป็นมาทั้งสิ้นทั้งที่โดยข้อกฎหมายเนี่ยนะครับภาคภูมิเองเขาก็เป็นตัวการนะในคดีนี้นะครับถ้าโจ๊กก็เป็นผู้จ้างวานนะนี่ถ้าว่ากันเรียงกันแบบนี้ซึ่งนี่นะครับมันกันไว้เป็นพยานไม่ได้ทางคดีนี้ต้องเดินกันไปนะครับเป็นคู่คดีนะครับทีนี้ผมก็แปลกอยู่กับปรากฏว่าซึ่งสองคนความเป็นจริงก็ตำรวจย่อมรู้กฎหมายกันทั้งคู่นะครับทีนี้ว่ามันเรื่องอื่นใดนะครับส่วนว่าไอ้ส่วนที่ว่าทำร้ายแล้วก็บัดนี้ก็ยังไม่ได้แจ้งความเนี่ยนะครับแล้วก็มีความเจ็บใจช้านี่ก็ว่ากันไปแต่ผมมองว่านี่นะครับถึงมันเป็นเวลาที่จะต้องชำระสาสางนะครับเพราะว่ามันดูตัวละครเนี่ยนะครับมันเหมือนกับว่าสงครามนี่ยืดเยื้อนะครับก็รอให้โจ๊กเกษียณเท่านั้นเรื่องมันจะได้จบกับใดยังมีอายุราชการอยู่มันก็เรื่องทำนองนี้มันก็มีอยู่เรื่อยๆซึ่งอีกตั้งหลายปีถูกต้องเพราะ72หรือ73เนี่ยนะครับเพราะว่าพอทำท่าเนี่ยนะครับคือเขาเองเนี่ยนะครับตราบใดที่ยังคิดอยากจะกลับตราบใดที่ยังคิดจะมาเป็นผบตรเนี่ยเรื่องแบบนี้ก็จะเกิดมันเป็นเรื่องผิดน่าคิดในมุมนะครับมันก็ประหลาดและตัวเขาก็ไม่ค่อยนิ่งด้วยนะครับโจ๊กเนี่ยจุ๊บจับคือนิ่งไม่เป็นนะครับนี่จับนิ่งได้5 นาทีนี่ก็ถือว่าเก่งมากเหมือนกันนะแต่มารายการนิ่งนะฮะเวลาเนี่ยครับคือหลากหลายเรื่องเราในฐานะอายุมากกว่าเขาหน่อยบอกว่ามันก็ประหลาดว่าหลายเรื่องมันก็ไม่มีความจำเป็นแต่ว่านี่นะครับมันเรื่องคุยกันแล้วบันทึกคลิปเนี่ยอนาคตจะไม่มีใครกล้าคุยกันด้วยนะมันประหลาดในวงการนี้พอคุยเสร็จเนี่ยนะครับต่อไปใครจะคุยว่าบันทึกกันหรือเปล่าโทรศัพท์บันทึกกันไหม
ก็มารายการดีกว่าฮะ มาใน บัน ราย ทึก การ ออกอากาศใน บันทึกออกอากาศได้ อย่างนี้เลย แต่ว่าไอ้ความเนี่ยนะครับมันชี้ให้เห็นว่าวงการนี้ไว้ใจใครไม่ได้เลย โอเคคุณโตโต้คิดว่าทำไมเขาถึงรอนานขนาดนี้นี่คำถามเดียวกันนะแล้วก็คุณเป็นหนึ่งใน ครับ คณะกรรมการใช่ไหมที่ ครับ พูดถึงปฏิรูปเรื่องของความมั่นคงด้วยนะฮะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเรียนเชิญท่านมานะฮะ ครับก็มีโอกาสคุยกับพี่โจ๊กและการเรียกพี่โจ๊กบ่อยครับในช่วงที่กรรมาธิการได้มีการสอบเรื่องพี่โจ๊กเข้ามาร้องกับกรรมาธิการหลายเรื่องเลยฮะค้างอยู่ในสภาตอนนี้นะครับก็หลายครั้งก็เห็นถึงการทำงานของพี่โจ๊กที่มีบุคลิก แล้วก็มีลักษณะนิสัยการทำงานแบบจริงจังแล้วก็เอาจริงเอาจังในเรื่องที่ต้องการที่จะไปให้ถึงจุดเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้ ผมคิดว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสูงมากนะครับ ฉะนั้นไม่แปลกถ้าเกิดว่าการทำงานกับลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชาอาจจะดูจริงจัง อันนี้อาจจะเป็นไปได้นะครับ ส่วนลูกน้องทำไมถึงมาเอาตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะเห็นแล้วว่าพี่โจ๊กอาจจะไม่รอด หรืออาจจะรู้สึกว่าหนทางริบหรี่เหลือเกินในเส้นทางของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่จะกลับมาพี่โจ๊กยังเหลืออายุราชการอีกประมาณสัก6 ปีนะครับยังสามารถกลับมาเขายังมีความหวังว่าจะกลับมา ทุกครั้งที่คุยกับพี่โจ๊กก็บอกว่าผมกลับไปได้ถ้าผมกลับไปผมจะไปเป็นผบตรอีก1 ปีเท่านั้นเขาบอกผมแบบนั้นฉะนั้นเขาก็จะลาออกสิ่งที่เขาบอกกับผมนะฉะนั้นผมไม่รู้ไอ้1 ปีที่เขามาเนี่ยเขาจะมาทำอะไร แต่ว่าที่แน่ๆคือว่าเขาคงจะให้ความหวังแบบนั้นกับลูกน้องนะครับแต่ณตอนนี้ผมคิดว่ามันริบหรี่แล้วล่ะอันนี้คือการวิเคราะห์เฉย ครับ ๆเป็นมุมส่วนตัวคือไม่ได้ยืนยันใน ครับ สิ่งที่พูดถูกต้องไหมเรา ครับ คิดเพราะเราคุยกันเราถกกันเนาะ ครับ ถกกันนะครับคุณผู้ชม ครับ ครับแต่ที่สำคัญ ครับ ทีมงานของผมติดต่อท่านพันตำรวจเอกภาคภูมิได้แล้ว อ๋อได้ครับได้ครับ แล้วท่านบอกว่าท่านจะโฟนอิน ฮะ เข้ามาในช่วงหน้าเบรกหน้า แล้วท่านบอกว่าท่านมีข้อมูลที่ไม่เคยเปิดเผย ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน ครับ เดี๋ยวจะพูดในรายการถกไม่เถียง และอีกประเด็นหนึ่งเช่นเดียวกันว่า ท่านออกมาเปิดแบบเนี้ยไม่ใช่เป็นการสร้างภาพใช่ไหมไม่ใช่เป็นการสับขาหลอกใช่ไหมแต่จะเป็นการน็อกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานใช่หรือไม่ พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมาต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับอาจารย์โต้งนะครับคุณโอ๊ตและคุณโตโต้รวมถึงคุณตู่จตุพรคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมสัญญาไปนะฮะท่านพันตำรวจเอกภาคภูมิอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับพี่ทินครับ ครับผมขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเปิดโอกาสให้ท่านเลยนะครับผมถามตรงๆเลยนะครับเอาคำถามแรกก่อนที่ผมคาใจทำไมถึงเพิ่งออกมาตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องของบิ๊กโจ๊กครับ ครับจริงๆผมขออนุญาตเท้าความนิดหนึ่งนะครับจริงๆมันมีปัญหามาต่อเนื่องกันมานะครับและตั้งแต่ในเรื่องกระบวนการการต่อสู้คดีนะครับโดยการใช้วิธีการที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการกระทำความผิดกฎหมายที่มันมาถึงจุดแตกหักกันจริงๆเนี่ยมันมาจากตอนที่มีการเปิดเผยคลิปอาจารย์วันนอร์นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ค่อนข้างไม่เห็นด้วยนะครับกับสิ่งที่ใช้วิธีอย่างนี้ที่การอัดคลิปนะครับแล้วก็ไปกดดันกรรมการปปชผมพูดชื่อเลยคือท่านสุชาติตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นประธานนะครับก็ไปกดดันต่อรองเพื่อให้ท่านเนี่ยช่วยเหลือนะครับหรือทำตามที่ขอร้องไว้อย่างนี้นะครับซึ่งพอท่านสุชาติเนี่ยท่านไม่ตกลงไม่ยินยอมทำตามเนี่ยนะครับก็มีการปล่อยคลิปทำลายออกไปนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าการต่อสู้คดีในลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการกระทำที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายจึงแยกตัวออกมาต่อสู้คดีด้วยตนเองต่างหากนะครับแต่คลิปที่มีการส่งทองเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนคลิปอาจารย์วันนอร์อันนั้นมันเกิดขึ้นในเดือนกันยายนคลิปอาจารย์วันนอร์เนี่ยประมาณเดือนธันวาคมของปี 67นะครับซึ่งผมก็ดูวิธีการของเขาแล้วว่าถ้าเกิดต่อสู้ในลักษณะนี้วันหนึ่งก็อาจจะมีภาพคลิปนี้เผยแพร่ออกไปแล้วก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นเกิดได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากมันมีภาพผมอยู่ในคลิปต่อมาเนี่ยในเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก่อนที่ผมจะเข้าไปพบตำรวจเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็มีความพยายามนำคลิปเนี่ยเรื่องคลิปเนี่ยไปกดดันกรรมการปปชท่านนี้ให้เร่งรัดในการช่วยเหลือทางคดีนะครับโดยอ้างว่าทองคำที่ให้ไปเดิมว่าเป็นของท่านเองเนี่ยบอกว่ามันจริงๆเป็นทองคำของลูกน้องนะถ้าไม่ดำเนินการตามที่ตกลงกันไว้เนี่ยลูกน้องจะเปิดเผยนะครับก็เป็นลักษณะในการเตรียมที่จะโยนความผิดให้กับลูกน้องแล้วนำไปข่มขู่กรรมการปปชท่านนั้นนะครับต่อมาก็มีการปรากฏตามคลิปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาแถลงเนี่ยก็จะเห็นว่ามีความพยายามที่จะให้ถ้ากรรมการปปชท่านนี้ท่านก็ไม่ค่อยสบายใจถูกกดดันมานานท่านก็อยากจะคืนทองก็ตัวท่านอดีตผู้บัญชาเนี่ยเขาไม่สามารถคุยกับผมโดยตรงได้เพราะแยกกันแล้วเขาก็ผ่านคนกลางคนหนึ่งที่สามารถคุยได้กับทั้งท่านกรรมการปปชแล้วก็ตัวท่านเองให้มาคุยกับผมในลักษณะที่ว่าให้ผมยอมไปรับทองโดยสมอ้างว่าเป็นทองของผมก็ปฏิเสธไปว่ามันไม่ใช่ทองของผมนะครับมันไม่ใช่ของผมของใครก็ไปรับกันเองจริงๆมันมีในคลิปเสียงที่ออกมาหรือว่าคลิปภาพที่แถลงข่าวเมื่อเช้าเนี่ยผมว่าเพียงแค่ 40% แค่นั้นแต่ผมเชื่อว่าตำรวจเขาคงต้องเก็บพยานหลักฐานสำคัญไว้ในการต่อสู้ในชั้นพิจารณาคดีในศาลนะครับพอเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้แล้วมันมีความพยายามที่จะโยนความผิดให้ผมนะครับส่วนหนึ่งตรงนี้แล้วอีกที่ผ่านมาเนี่ยนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยการต่อสู้ทางคดีเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีให้ลูกน้องรับผิดแทนโดยเฉพาะลูกน้องอย่างพันตำรวจโทคลิปเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยแต่ต้องไปรับนะครับไปให้การไปดำเนินการอะไรต่างๆไปแจ้งความไปฟ้องร้องเนี่ยล้วนแล้วแต่ถูกสั่งการให้ไปซึ่งพันตำรวจโทคลิปเนี่ยเขาอยู่รับใช้มานานมากแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายมาโดยตลอดนะครับจนเกิดความกลัวเนี่ยผมเห็นกับตาเนี่ยก็ครั้ง2 ครั้งแต่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับบางครั้งที่บอกว่าถูกทำร้ายร่างกายจนแก้วหูทะลุเนี่ยเขาก็มีการไปตรวจรักษามีใบรับรองแพทย์ยืนยันรวมถึงพยานอื่นๆที่เห็นพฤติกรรมอย่างนี้นะครับการทำร้ายร่างกายคนเนี่ยมันก็ไม่ควรอยู่แล้วยิ่งเป็นตำรวจด้วยกันเป็นผู้ใต้บัญชาเป็นน้องนักเรียนในร้อยตำรวจนะครับแล้วเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ยังถูกกระทำขนาดนี้นะครับตำรวจชั้นล่างๆลงไปอีกเนี่ยนะครับยิ่งถูกกระทำมากกว่านี้ซึ่งมันเป็นการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับซึ่งผมว่ามันไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายร่างกายคนอื่นบางคนพ่อแม่เขายังไม่ทราบเลยนะครับเพิ่งจะทราบจากการเปิดเผยเนี่ยเราเห็นอย่างนี้ถ้าปล่อยไปอย่างนี้น้องๆเหล่านี้ก็ต้องตกเป็นผู้กระทำความผิดรับผิดในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำเหตุการณ์เกิดจากความกลัวครับท่านโทษทีนี้นะครับเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นช่วงเวลาไหนครับนานได้ยังครับ
การทำร้ายร่างกายมันเกิดขึ้นต่อเนื่องมานานแต่ผมมาอยู่กับท่านเนี่ยตอนนั้นผมเป็นผู้กำกับสอบสวนกลางก็น่าจะประมาณปี61นะครับเดิมที่เขารู้จักกับน้องโอ๊ตดีนะครับก็อยู่ที่ภาค4ด้วยกันนะครับแต่ว่าผมมาอยู่เป็นช่วงๆนะครับหลังจากนั้นปี62เนี่ยท่านก็ไปอยู่สำนักนายกผมกลับมาปี64ก็มาทำงานอีกครั้งหนึ่งแต่น้องพวกนี้เขาอยู่ด้วยตลอดนะครับแต่ผมเนี่ยในคนที่รับทำงานกับท่านเนี่ยจะมีหน้าที่ต่างกันผมเนี่ยก็จะทำงานสืบสวนออกพื้นที่ไปทำคดีต่างๆแต่น้องๆเหล่านี้ก็รับใช้ใกล้ชิดก็เราก็เลยไม่เห็นแต่พอเรามาต่อสู้คดีร่วมกันเนี่ยก็เลยได้เห็นพฤติกรรมได้เห็นตัวละครตัวบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยมันเลยทำให้มองว่าแนวทางการต่อสู้แบบเนี้ยผมว่ามันไม่ใช่เราจะใช้วิธีการที่ผิดเนี่ยไปสร้างผลของให้มันถูกต้องเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับโอเคท่านภาคภูมิเข้าใจใช่ไหมครับว่าตอนนี้ท่านออกมาพูดฝั่งเดียวซึ่งผมก็ติดตามคอมเมนต์ของคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ด้วยนะครับเขาบอกว่าอย่าฟังความข้างเดียวก็ต้องรอผมก็ยังยืนยันนะพูดนี้ครั้งที่3ในรายการแล้วนะครับยังผมเชื่อว่าท่านบิ๊กโจ๊กก็ชมรายการอยู่นะครับก็อยากจะให้ท่านมาพูดในอีกมุมหนึ่งด้วยและคุณตู่จตุพรพูดก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่าถ้าสมมุติเกิดผมเรียนเชิญท่านบิ๊กโจ๊กมาได้ท่านภาคภูมิจะให้เกียรติมานั่งในรายการพร้อมกันแล้วก็พูดกันต่อหน้าได้ไหมฮะผมยินดีครับแล้วรู้สึกว่าวิธีนี้เป็นธรรมด้วยนะครับผมว่าเป็นธรรมถ้าเกิดถ้าผมก็ให้กับผมสัมภาษณ์ฝ่ายเดียวเนี่ยมันก็ไม่เป็นธรรมกับท่านแต่ถ้าท่านหรือบุคคลที่ถูกกล่าวหาในคดีเนี่ยนะครับจริงๆผมไม่อยากออกไปนั่งรายการไหนนะครับแต่ถ้ารายการไหนมีท่านที่ถูกกล่าวหาในคดีทั้ง6ท่านมานั่งเนี่ยผมยินดีไปนะครับเพราะว่าผมมองว่าที่ผมไม่อยากไปนั่งในรายการไหนเนี่ยเพราะว่ามันไม่เป็นธรรมเราพูดฝ่ายเดียวนะครับแต่ถ้าท่านเชิญมาได้เนี่ยผมยินดีไปครับโอเคท่านภาคภูมิครับตอนนี้ท่านอยู่ที่เมืองไทยแล้วเปล่าครับอยู่ครับอยู่เมืองไทยครับผมไม่รู้จะไปเมืองนอกทำไมครับเอาเดี๋ยวพี่ตู่คุณจตุพรยังไงเขาลือกันว่าท่านไปประเทศอังกฤษเป็นช่วงๆจริงไหมผมเคยไปครั้งเดียวครับท่านไปสำรวจในตม.เขาเรคคอร์ดไว้อยู่แล้วครับผมเคยไปประเทศอังกฤษครั้งเดียวครับไปตอนลูกสาวผมเรียนจบครับโอเคงั้นท่านยืนยันนะตอนนี้ท่านอยู่เมืองไทยนะฮะอยู่ครับโอเคแสดงว่าถ้าสมมติเราสามารถที่จะจัดแมตช์นะท่านบิ๊กโจ๊กมาแล้วมีท่านอื่นแล้วรวมถึงท่านด้วยเนี่ยท่านสะดวกมาทันทีเลยใช่ไหมฮะยินดีมากเลยครับโอเคท่านภาคภูมิครับอีกประเด็นหนึ่งครับที่ท่านออกมา เปิดเผยสิ่งเหล่านี้ณช่วงนี้ณเวลานี้เป็นเพราะว่าท่านมองไปแล้วดูไปแล้วบิ๊กโจ๊กอาจจะยากลำบากมากในการกลับมารับราชการตำรวจและกลับมาเป็นผบตรใช่หรือไม่ครับผมว่าตรงนี้อาจจะต้องมองอีกมุมนะครับผมลำดับอย่างนี้นะครับตอนนี้ผลทางคดีเนี่ยในคดีที่ผ่านมาเนี่ยที่ต่อสู้คดีร่วมกันเนี่ยในชั้นปปชเนี่ยอนุกรรมการปปชตามที่ท่านสุรเชษฐ์บอกเนี่ยว่า12-0เนี่ยก็ยกทั้งผมทั้งท่านอยู่แล้วนะครับว่าไม่มีความผิดเพียงแต่ยังไม่ได้เอาเข้าคณะกรรมการปปชชุดใหญ่ในคดีอาญาสายากรุงเทพใต้เรื่องคดีที่บัญชีที่คิดถือใช้ที่ถูกกล่าวหาเป็นบัญชีม้าเนี่ยนะครับว่าเป็นเงินที่จ่ายมาเนี่ยศาลก็พิพากษายกฟ้องมันเป็นผลดีกับผมและซึ่งกับตัวท่านเองด้วยนะครับถ้าผมจะออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เวลานี้ท่านกำลังจะได้เปรียบในทางคดีนะครับแต่สิ่งที่จำเป็นต้องออกมาตรงนี้เพราะว่าในเรื่องสินบนทองเนี่ยต้องแยกกันท่านกำลังจะให้ผมเป็นผู้รับผิดตรงนี้มันเลยมีความจำเป็นเพราะผมปล่อยไปตามนี้ผลทางคดีในปปชมันก็เป็นบวกอยู่แล้วครับพี่ทินครับโอเคเท่ากับว่าเอาผมพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยคือที่ท่านออกมาแบบนี้เพราะว่าเหมือนกับว่าบิ๊กโจ๊กจะโยนความผิดให้ลูกน้องคือสุดท้ายลูกน้องรับผิดหมดถูกต้องไหมฮะโยนความผิดให้ผมโยนความผิดให้คลิปครับคือในคดีเนี่ยมันมีหลายคดีนะครับที่อยู่ในปปชเนี่ยคดีเว็บพนันบินนี่คดี BNK คดีทรัพย์สินนะครับการทำบัญชีทรัพย์สินมันมีคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องในทุกคดีเนี่ยคือพันตำรวจโทคริสครับแล้วพันตำรวจโทคริสเนี่ยก็ต้องไปรับในทุกๆคดีนะครับมันไม่มีใครหลุดหมดหรอกครับคนที่ไม่หลุดเลยเนี่ยก็คือพันตำรวจโทคริสเพราะว่าไปรับในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำอยู่ทุกวันนี้ครับโอเค
อย่างนี้ท่านภาคภูมิครับเดี๋ยวท่านอย่าเพิ่งไปไหนนะครับคุณผู้ชมเวลาทางโทรทัศน์กำลังจะหมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวทั้ง ครับ 4 ท่านยังอยู่กับเรารวมถึงท่านภาคภูมิด้วยนะครับอยากให้คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้ไปที่ YouTube ของเรานะครับเทโรดิจิทัลรวมถึง Facebook ถกไม่เถียงตอนนี้นะครับเพราะว่าท่านภาคภูมิยังมีประเด็นอีกนะฮะเขาบอกว่าฟังเส้นสุดท้ายของท่านภาคภูมิที่ออกมาแฉออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็เพราะว่ามีคนใกล้ตัวท่านมากๆใกล้ตัวท่านมากๆถูกกระทำอะไรบางอย่างจากท่านบิ๊กโจ๊กสุดท้ายอันนี้คือฟังเส้นสุดท้ายไม่ไหวจริงๆท่านเลยออกมาเปิดเผยเรื่องนี้คนคนนั้นคือใครและข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ตอนนี้ไปติดตามกันต่อนะครับถกไม่เถียงออนไลน์เจอกันแน่นอนอาจารย์ต้องยังอยู่กับเรานะคุณโอ๊ตยังอยู่กับเราคุณโตโต้คุณจตุพรรวมถึงท่านภาคภูมิสำหรับทีวีตรงนี้นะครับขอบคุณทุกท่านก่อนนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ลาไปก่อนแล้วเจอกันในออนไลน์เทโรดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงตอนนี้สวัสดีครับ
ไลน์นะของถกไม่เถียงณตอนนี้นะครับ YouTube t e r o Digital นะฮะรวมถึง Facebook ถกไม่เถียงชมกันอยู่นะครับแขกรับเชิญของผมที่นั่งอยู่ในรายการ 4 ท่าน ยังครบเหมือนเดิมนะครับ คุณโตโต้คุณตู่จตุพรนะอาจารย์โต้งรวมถึงคุณโอ๊ตนะฮะคุณผู้ชม เอาละอีกท่านหนึ่งนะฮะที่เป็นกุญแจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้นะฮะก็คือท่านพันตำรวจเอกภาคภูมิยังอยู่ในสายกับเรานะท่านยังอยู่นะครับท่านครับ ครับยังอยู่ครับ โอเคครับอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนที่จะไปสนทนากันต่อคุณผู้ชมไปโหวตกันนิดนึงนะผมอยากให้คุณผู้ชมโหวตใน YouTube ของเราตอนนี้นะฮะเราถามท่านฮะถามแบบ ถามแบบง่ายๆ คุณอยู่ทีมใครครับ เนี่ย หมายถึงว่า แล้วให้ตัวเลือก2ตัวคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับบิ๊กโจ๊กความหมายคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คืออันนี้ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นท่านภาคภูมิที่เข้ามาอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะว่าท่านไปให้ข้อมูลกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกต้องไหมฮะก็คือ2ข้อต่ออะไรนะคำตอบ2ข้อนี้แต่เชื่อไหมตอนนี้โหวตกันมา 4,000 กว่าโหวตผมอยากจะให้ถึงประมาณสัก10,000 โหวต 4,000 กว่าโหวตนะฮะเชื่อไหมฮะว่าคะแนนมากกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเทไปให้ผมพูดตอนนี้เลยนะเทไปให้ท่านบิ๊กโจ๊กยังเทไปที่บิ๊กโจ๊กอยู่นะครับอย่างที่ผมพูดไปนะฮะเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมอาจารย์โต้งกับทุกๆฝ่ายไม่ว่าใครจะมาในรายการก็ตามถูกต้องไหมครับก็คือฝั่งหนึ่งมาเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมอีกฝั่งหนึ่งนะให้ได้มีโอกาสมาพูดนะในข้อมูลของฝั่งของบิ๊กโจ๊กวันนี้ท่านภาคภูมิอยู่ในสายกับเราเอาละไปกันต่อท่านภาคภูมิครับครับผมไล่เรื่องราวนี้เลยไหมฮะที่หนึ่งในประเด็นที่ทำให้ท่านต้องออกมาครั้งเนี้ยผมไล่ตั้งแต่เรื่องของคลิปทองได้ไหมทอง200 กว่าบาทนะครับคือผมอาจจะสรุปแบบนี้ได้ไหมฮะผมเข้าใจถูกไหมฮะว่าเหมือนเป็นการเอาทองไปให้กับกรรมการปปช.อันนี้คือมันถือว่าเป็นทองที่ไปติดสินบนเขาใช่ไหมครับใช่ครับทองนี่เป็นของใครครับก็เป็นของคนที่ผู้อดีตผู้บัญชานะครับที่สั่งให้ผมนำไปให้โดยมีคนที่เป็นเอกชนนะครับที่มีความสนิทสนมกับท่านเนี่ยนำเอามาให้ผมนะครับแล้วก็สั่งการให้ผมเอาไปให้กรรมการปปช.ท่านหนึ่งตามที่ปรากฏในภาพข่าวการแถลงข่าวของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์วันที่1 กันยายนปี2567ครับที่สมาคมชาวปากใต้ฮะแล้วทำไมต้องมีการบันทึกภาพไว้ด้วยครับท่านสั่งเอาไว้ครับท่านสั่งไว้ว่าให้นำไปให้แล้วเดี๋ยวท่านจะนัดหมายแล้วจะบอกสถานที่แล้วก็ให้เตรียมอุปกรณ์ในการแอบถ่ายบันทึกภาพอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วผมออกจากราชการมาแล้วเนี่ยผมก็ไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้นะครับผมก็เลยต้องให้คนไปใช้โทรศัพท์ถ่ายก็ไม่คิดว่าจะนำมาใช้ในวิธีการอย่างนี้นะครับตอนแรกผมก็สงสัยว่าในเมื่อท่านรู้จักกันอยู่เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับรู้จักกันติดต่อกันเองได้ทำไมท่านไม่ส่งมอบกันเองเงียบๆไม่ต้องไม่มีใครรู้ด้วยทำไมจะต้องให้ผมไปแล้วต้องมีการเป็นนัดพบกันแล้วก็ต้องมีการนำทองไปมอบแล้วถ่ายบันทึกภาพไว้เราก็สงสัยนะครับแล้วก็มาปรึกษากับครอบครัวก็บอกมันแปลกๆทำไมต้องอย่างนี้ก็กลัวว่าจะมีการนำไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายโดยใช้เราเป็นเครื่องมือก็มีการถ่ายขั้นตอนตั้งแต่รับทองมาจนถึงนำไปมอบให้นะครับมีการบันทึกภาพไว้ครับแล้วท่านรู้สึกแปลกนะตอนนั้นเลยใช่ไหมครับใช่ครับตอนนั้นเราก็งงว่าเขารู้จักกันถ้าผมรู้จักกับพี่ทินผมจะส่งของให้พี่ทินผมต้องไปให้คนอื่นไปส่งให้หรือไปนัดเจอกันในสถานที่ที่มันเปิดเผยอย่างนั้นทำไมไม่ให้กันในลักษณะที่ไปเจอกันทานข้าวกันก็มอบให้กันแล้วทำไมต้องบันทึกภาพเพราะฉะนั้นผมมองว่าท่านพอบันทึกภาพเนี่ยมันก็เจตนาไม่ดีกับกรรมการปปช.ท่านนี้แหละถูกไหมครับคำถามต่อมาเหตุการณ์นี้คือเกิดขึ้นกันยายนของปี67ใช่ไหมฮะเป็นวันที่1 กันยายนครับของปี67ใช่ไหมครับใช่ครับโอเคแล้วทำไมท่านถึงยังเดินหน้าทำต่อไปอะครับในการจริงๆผมเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิด1 กันยา67คลิปอาจารย์วันนอเกิดประมาณกลางเดือนธันวา67พอมีคลิปอาจารย์วันนอออกมาเนี่ยผมก็แยกตัวออกมาจากท่านเนี่ยเดือนมกราคมปี68หลังจากคลิปอาจารย์วันนอเผยแพร่เนี่ยวันนั้นเลยคือวันที่ผมขอแยกตัวออกมาเพราะว่าผมไม่รู้สึกว่าไม่ชอบแนวทางแบบนี้ครับแล้วก่อนวันที่1 กันยาปี67มีแนวทางอะไรแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าครับที่มีการถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นก่อนหน้านี้ฮะเท่าที่ท่านพอทราบ
ก็มีครับเดี๋ยวขอเก็บว่ามันยังอยู่ในการกระบวนการรวบรวมพยานหลักฐานยังมีอีกครับที่มีพฤติกรรมในลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ครับ แล้วทำไมท่านไม่ออกมาตั้งแต่ตอนที่มันเริ่มมีคลิปเหล่านี้แรกๆอะครับมีการวิธีการทำแบบนี้ตามที่ท่านอ้างนะครับแล้วทำไมไม่ออกมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยท่านต้องเข้าใจว่าในคดีเนี้ยมันเกิดจากคดีมินนี่ผมเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนนะครับ ก็ต้องอยู่รับผิดชอบดูแลคำให้การน้องๆทำเรื่องราวต่างๆ ในการต่อสู้คดีให้กับน้องๆที่ถูกดำเนินคดี ด้วยความรู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ก็ส่วนหนึ่งมันเกิดจากเรานะครับแต่นี้ในส่วนการใช้วิธีอย่างนี้เนี่ยที่เห็นมาเนี่ยมันก็รู้สึกขัดใจเราอะนะครับ ว่าไม่ถูกใจเรา แต่ทีเนี้ยการจะออกมาทำลายเขาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับพี่ทิน ทำไมฮะมันคำว่าทรยศหักหลังมันยืนอยู่ในสังคมยากนะครับในเรื่องของความของคนที่จะต้องยืนอยู่ในสังคมที่จะต้องพบเจอกับคนหรือว่าผมว่ามันรุนแรงกว่าการถูกจำคุกอีกนะครับ การถูกตาหน้าในเรื่องอย่างนี้ว่าเฮ้ยเป็นคนทรยศหักหลังเนี่ยผมว่ามันร้ายแรงกว่าโทษทางคดีอาญาอีกแต่สิ่งที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันหลายๆเรื่องรวมกันจึงต้องออกมาเนี่ยก็คือในเดือนสิงหาคมเนี่ยตามคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีการให้คนกลางโทรมาพยายามให้ผมรับว่าเป็นทองของผมเพื่อจะไปรับทองคืนจากท่านกรรมการปปชท่านนี้ครับอันเนี้ยมันภัยมันจะถึงตัวแล้วนะครับภัยมันจะถึงตัวแล้วมันก็ต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ประกอบกับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันมาประมวลรวมกันแล้วว่าจำเป็นต่อให้เป็นตามที่ผมพูดไปต่อให้ต้องทรยศหักหลังถ้าใครมาพบเจอหรือพบเห็นในสิ่งที่ผมเห็นได้รับรู้ในสิ่งที่ผมและน้องๆโดนกระทำเนี่ยนะครับวันนี้น้องๆทุกคนเนี่ยถึงผมที่อย่างที่ผมเคยพูดไปว่าเขาอยู่ในความหวาดกลัวถูกบังคับถูกข่มขู่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยให้ต้องรับผิดรับอะไรเนี่ยเขายอมทนแต่ถ้าผมไม่ปลดปล่อยคนเหล่านี้ออกมาเนี่ยนะครับการที่ผมรับราชการตำรวจมา30 ปีเนี่ยมันจะสูญค่าไปเลยถ้าแค่นี้ผมยังไม่กล้าทำไม่กล้าที่จะช่วยเหลือคนเพราะนั้นก็มันเป็นเหตุให้ต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหลังจากในเดือนสิงหาคมต่อเนื่องมาที่เขาโทรมากันยาพฤศจิกาจนถึงพฤศจิกาก็ปรึกษาทางครอบครัวทางคุณพ่อเขาบอกว่าเราต้องพูดความจริงแล้วนะครับต้องกล้าหาญแล้วถ้าเราไม่พูดความจริงไม่กล้าหาญเนี่ยไม่มีใครที่จะทำตรงนี้ได้นะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะออกมาเปิดเผยความจริงนะครับแล้วก็บอกน้องๆว่าที่ผ่านมาเนี่ยน้องๆเนี่ยรวมทั้งตัวผมด้วยเนี่ยมันถูกขังอยู่ในกรงคนละกรงแต่ละกรงเนี่ยมันมีเงื่อนไขมีกุญแจของมันว่ากรงเนี้ยถูกขังด้วยบุญคุณนะกรงเนี้ยถูกขังด้วยความกลัวนะกรงเนี้ยถูกขังด้วยผลประโยชน์นะครับเพราะนั้นวันนี้ผมออกมาผมไขกุญแจเปิดประตูกรงให้ทุกคนละแต่ผมไม่สามารถที่จะไปลากใครออกมาหรือไปอุ้มใครออกมาได้เพราะนั้นทุกคนต้องเดินออกมาเองด้วยความกล้าของตัวเองก็มีคนที่เดินออกมาจากกรงนั้นคนที่ไม่เดินออกมาก็ยังมีอยู่ครับได้ครับท่านภาคภูมิครับอย่างที่ผมบอกเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับฝั่งของท่านบิ๊กโจ๊กด้วยนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้เองท่านผู้ชมครับพี่ตู่และอาจารย์โต้งคุณโอ๊ตกับคุณโตโต้คุณโบโปรดิวเซอร์ของผมนะฮะน้องโบเนี่ยโปรดิวเซอร์ถกไม่เถียงติดต่อไปที่ท่านบิ๊กโจ๊กนะครับแล้วสุดท้ายท่านรับนะและท่านชมรายการอยู่นะฮะอย่างที่ผมคาดการไว้นะครับท่านชมรายการอยู่และท่านบอกจะพูดถึงกรณีนี้และพูดถึงคุณภาคภูมิอย่างไรอันนี้ท่านขอเดี๋ยวจะมีพูดถึงใช่ไหมฮะอันนี้เดี๋ยวต้องติดตามต่อไปแต่ที่แน่ๆท่านชมรายการอยู่บิ๊กโจ๊กชมรายการแล้วเงียบอยู่ทำไมนั่นน่ะไม่มีโทรศัพท์ยังไงเมื่อกี้โทรบิ๊กโจ๊กไม่เดี๋ยวท่านชมอยู่ไงก็ท่านก็ต้องฟังก็จะได้โต้กับทางภาคภูมิเขาเนี่ยนะครับก็จะได้ว่ากันตรงไปตรงมานั่งอยู่เฉยๆทำไมนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับสาธารณะนะครับแล้วก็ความจริงปรากฏความเป็นจริงนั้นผมว่าทั้งบิ๊กทั้งโจ๊กเองและภาคภูมิเนี่ยควรจะมาออกรายการนะครับแล้วก็ซักกันไป2 คนเนี่ยนะครับผมว่าความจริงก็จะได้ปรากฏในเบื้องต้นนะครับแม้ยังพิสูจน์ที่สุดกันยังไม่ได้มันก็เป็นแต่อย่างน้อยก็เป็นประโยชน์สาธารณะ
นะครับ คือวันนี้คณะกรรมการปปชเนี่ยตายไปแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็เงียบนี่ก็เงียบไม่ได้เหมือนกันนะคือแม้กระทั่งว่ามติทางปปชเป็นมติเอกฉันท์เนี่ยนะครับแม่คุมงานเดิมแล้วก็ตามอะแต่ว่ามันหลากหลายเรื่องราวผมก็ประหลาดมากนะว่าคนระดับนี้เนี่ยนะครับดูภาพเนี่ยนะครับผมยิ่งถ้าสมมุติว่าเจ้าตัวอยู่ในรถด้วยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเนี่ยครับผมถามความรู้ในตัววันนั้นเนี่ยภาคภูมิเนี่ยเวลาประสานจุดนัดพบเนี่ยได้ประสานตรงกับทางกรรมการปปชท่านนั้นหรือเปล่าหรือว่าโจก็ประสานใครเป็นคนประสานแล้วเคยได้คุยกันบ้างไหมครับพี่ตู่ให้ข้อคิดตรงนี้ดีมากเลยนะครับลองดูว่าท่านเอกวิทย์กับรอเจ้าที่รักษาความปลอดภัยของท่านเนี่ยออกมาให้ข่าวว่าท่านไม่รู้จักกับผมถูกไหมครับไม่เคยรู้จักไม่เคยพูดคุยกันในการส่วนตัวครับถูกไหมครับแสดงว่าอะไรครับผมบอกว่ามีท่านอดีตผู้บัญชาสั่งให้ผมไปตรงเนี้ยนะครับเพราะนั้นผมไปตรงนี้ได้เพราะมีคนสั่งรถคันนี้ได้มาก็ต้องมีคนสั่งให้มาถูกไหมครับไม่งั้นคนสองคนผมอยู่ขอนแก่นกับคนที่อยู่สุราษฎร์ธานีมันจะมาเจอกันได้ยังไงเพราะนั้นมันก็มีคนสองคนที่เป็นมาสเตอร์มายอยู่ข้างหลังเนี่ยคุยกันเพื่อให้เกิดสองคนนี้มันมาเจอกันในสถานที่ตรงนั้นได้ทำไมต้องเป็นสมาคมชาวปากใต้ซึ่งผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันสงสัยไหมครับมันก็ต้องมีตัวละครที่มันอยู่ข้างหลังอีกทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นทั้งที่ผมกับตัวของท่านกรรมการปปชหรือคนที่อยู่ในรถเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยแต่ทำไมไปเจอกันถ้าท่านดูในคลิปพอเดินไปปุ๊บเปิดถ้าคนไม่รู้จักกันเดินมาท่านจะลดกระจกลงแล้วรับของจากผมโดยที่ไม่ต้องพูดคุยอะไรกันไหมมันจะเป็นไปได้ไหมครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันถูกการพูดคุยกันมาก่อนแล้วโดยคนที่อยู่ข้างหลังสองคนโดยที่ไอ้คนรับกับผมเนี่ยก็ไม่ได้คุยกันสักคำหนึ่งถ้าไม่คุยกันมาก่อนผมก็เดินไปหาพี่ตู่จอดรถอยู่พี่ตู่กดกระจกรถลงผมส่งกระเป๋าให้พี่ตู่ต้องโยนทิ้งทันทีละไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแล้วรับไปก็ขับรถออกไปสงสัยไหมครับว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรมันไม่ใช่ผมกับคนรับนะมันมีคนสองคนที่อยู่เบื้องหลังที่คุยกันให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาท่านนึกออกไหมครับเดี๋ยวดูนะดูภาพที่ผมถามคุณตู่ขยายความเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมก็คือหมายความว่าทางภาคภูมิเนี่ยได้เคยคุยกับกรรมการปปชคุณเอกวิทย์เคยได้คุยกันไหมใช้ผมไม่เคยคุยกับท่านเลยไม่เคยได้คุยเจอกันวันนั้นถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกผมเจอท่านครั้งแรกเนี่ยตอนที่ผมมีคดีความเพิ่งประกันตัวออกมาเนี่ยผมเจอท่านที่สำนักงานทนายท่านมาพบท่านรองโจ๊กนะครับก็เห็นมันออกมานั่งรออยู่2-3 ชั่วโมงเลยนะครับก็รู้แค่ว่าเป็นคนที่กำลังจะได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการปปชแค่นั้นนะครับหลังจากนั้นก็รู้แค่ว่าท่านเป็นคนที่ควบคุมรับผิดชอบในคดีนี้นะครับในคดีนี้ก็ทราบแค่นั้นครับหลังจากนั้นก็ไม่เคยพบกันอีกเลยครับคุณภาคภูมิครับคือคุณตู่จตุพรได้วิเคราะห์แล้วก็ตั้งคำถามนะฮะที่มันก็เป็นคำถามเดี๋ยวจะถามอาจารย์โต้งด้วยนะครับการที่จะทำอะไรแบบนี้นะฮะตามไทม์ไลน์นะเอาทองนะคุณโตโต้นะเอาทองเอาอะไรเนี่ยมันสามารถที่จะตรวจสอบที่มาที่ไปได้อย่างง่ายดายมากบางทีมันอาจจะง่ายมากกว่าเงินนี่ยังยากนะถูกต้องไหมฮะอันนี้มันจะมีต้องไปซื้อที่ร้านมันโอ้โหร้านก็ต้องมีกล้องวงจรปิดมีการซื้อมีใบบันทึกทุกอย่างมีตาสแตมป์บนทองนู่นนี่นั่นมันก็เลยเกิดคำถามว่าจะสะเพร่าต้องใช้คำนี้หรือเปล่าหรือว่าโง่อย่างที่พี่ตู่ใช้คำนี้โง่ถึงขนาดนั้นเลยแหละฮะว่าทำเป็นอย่างนี้ฮะว่าทำได้ง่ายๆแบบนี้ไปซื้อทองมาแล้วก็เอาง่ายๆก็คือทำทุกอย่างให้มันมีหลักฐานตามได้ง่ายจังเลยอ่ะอันนี้คือพี่ตู่เขาตั้งข้อสังเกตก่อนที่จะไปฟังคุณภาคภูมิอาจารย์โต้งวิเคราะห์นิดหนึ่งในมุมอาชญาวิทยามันเป็นไปได้ไหมถ้าคนจะทำถ้าจะทำเป็นแบบนี้หมายถึงว่าจะทุจริตแบบนี้นะติดสินบนขนาดนี้คิดตื้นเขินขนาดนั้นเลยเหรอคือมองได้2 มุมนะครับคือมุมแรกเองเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับรู้สึกว่าทำได้แล้วก็คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยมีการเตรียมการมาแล้วแล้วก็คิดว่าวิธีการแบบนี้ไม่สามารถจะมีใครรู้กับ2คือมีการวางแผนในมุมกลับกันเพื่อจะเล่นงานหรือว่าต้องการแบล็กเมลกรรมการปปชเป็น2 มุมนะพี่ทินเช่นหมายความว่าผมฟังจากเรื่องราวที่ทางรองหนึ่งได้มีการพูดในวันนี้นะครับแล้วก็ดูจากพยานหลักฐานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีการเปิดออกมาเนี่ยจากประสบการณ์ของผมเนี่ยเบื้องต้นนะครับพี่ทิน
ผมลำดับขั้นตอนมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วฟังจากที่รองหนึ่งพูดเมื่อสักครู่ว่าคนสองคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วมาเจอในจุดนัดพบเหมือนการส่งยาเสพติดนะครับมันต้องมีการนัดกันมาก่อนแล้วมานัดส่งของส่งกระเป๋า เปิดกระจกรับไป และรถสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่ารถประจำตำแหน่งและเป็นคนใกล้ชิด แต่ผมให้ความสำคัญมากกว่าเรื่องของรองโจ๊กกับรองหนึ่งเคยทราบไหมครับพี่ทิมกรรมการปปชฮะอันนี้เป็นเรื่องระดับประเทศนะครับคือหมายถึงว่าท่านเนี่ยเป็นกรรมการองค์กรอิสระเนี่ยแล้วแบ็กกราวด์คือทราบจากพี่ตู่มาว่าท่านมาจากผู้พิพากษาด้วยคือศาลเนี่ยเราก็รู้อยู่มีความเป็นกลางมีความเป็นธรรมคัดเลือกมาแล้วไงเพราะฉะนั้นตรงนี้อยู่กระบวนการพิสูจน์อยู่ว่าท่านผิดตามข้อกล่าวหาหรือไม่เพียงแต่ว่าตอนนี้ท่านมีมนทินไงปปชต้องรีบมาดำเนินการเช่นผมเสนอไป2-3 ครั้งแล้วนะในรายการว่าต้องมีคณะกรรมการกลางมาที่มีคนนอกมาร่วมตรวจสอบเรื่องนี้แบบเร่งด่วนเพราะอะไรครับผมขออนุญาตพูดอีกครั้งแล้วกันครับพี่ทิมเชิญครับคือเราจะโกงกันทั้งแผ่นดินเลยไงในประเทศนี้มันหวังพึ่งใครไม่ได้แล้วเหรอฮะไม่ว่าจะเป็นตำรวจการเมืององค์กรอิสระไปกันหมดแล้วสรุปสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมครับความน่ากังวลคือศาลเตี้ยไงเพราะคนไม่ศรัทธาต่อระบบแล้วเขารู้สึกว่าเขาพึ่งพาใครไม่ได้แล้วไปร้องหน่วยงานนู้นไปแจ้งความอะไรก็ไม่ได้ทันเพราะฉะนั้นคนรู้สึกว่าจัดการเองดีกว่าสุดท้ายเกิดอะไรครับความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมืองอันนี้คือหลักคิดของโลกประชาธิปไตยก็จะบอกว่าต้องมีอำนาจทางบริหารนิติบัญญัติตุลาการและมีองค์กรอิสระที่ไม่ขึ้นอยู่กับอำนาจ3 อำนาจนี้ไงครับแต่ปรากฏว่าคนที่วางแผนด้วยกระบวนกลไกตรงนี้ผมว่าเลวร้ายกว่าคือล้มมันทุกระบบเลยก็คืออันนี้ก็พึ่งพาไม่ได้ก็มาทั้งองค์กรอิสระซะก่อนเลยเพื่อจะได้เอื้อมไปไม่ถึงของกระบวนการชั้นศาลอะไรพวกนี้นะครับผมว่าอันนี้ก็เลยน่ากลัวว่าทำไมกรรมการปปชถ้าเป็นไปตามนั้นจริงเนี่ยท่านถึงยอมล่ะมันเหมือนกับการขายจิตวิญญาณนะผมว่านะสำคัญมากๆนะครับตรงนี้โอเคคุณโอ๊ตจะเพิ่มอะไรเพิ่มเติมนิดนึงไหมฮะแล้วก็คุณโตโต้ด้วยนะครับประเด็นเดียวกันตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้ท่านภาคภูมิอธิบายว่าเอ๊ะทำไมมันดูตื้นเขินจังเลยนะพี่ตู่ถูกต้องไหมฮะเชิญครับคุณโอ๊ตก็คิดนะฮะแต่พอได้ฟังอาจารย์โต้งนี่ยิ่งเหนื่อยเลยฮะเพราะว่าผมต้องอยู่บนโลกใบนี้อีกนานอยู่ในประเทศนี้อีกนานนะครับก็มีความหวังนะอยากจะมาแก้ไขเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็คงไม่ได้รับทราบข้อเท็จจริงที่แท้จริงว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำได้ดีที่สุดนะครับคือการทำแบบตรงไปตรงมาอยากจะฝากทางพนักงานสอบสวนนะครับทางตำรวจที่ดำเนินคดีเนี่ยคือผมก็เคยเป็นตำรวจแล้วมันมีอยู่จริงเวลาเราทำคดีไปสักพักเนี่ยพอไปติดอะไรตรงนั้นนะแล้วมันก็จะสตั๊กอยู่พี่ตู่ก็น่าจะทราบดีนะครับโตโต้ก็ทราบดีนะครับคราวนี้มันจะทำยังไงครับให้มันไปต่อได้การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเป็นไปอย่างยุติธรรมมันต้องมีหลักประกันให้คนทำงานด้วยเนี่ยคือวันนี้มันจะไม่วุ่นวายขนาดนี้ถ้าทุกคนทำอะไรแบบตรงไปตรงมานะครับใครผิดก็ดำเนินคดีถ้าปปชผิดก็ดำเนินคดีไปเลยนะครับผมอยากเห็นภาพอย่างนั้นนะคือมันอาจจะเจ็บหน่อยที่ว่ามันมีก็คุณทำผิดไปแล้วนะครับแต่สุดท้ายผมเชื่อเถอะครับว่าเจ็บวันนี้ครับอนาคตประเทศชาติมันดีกว่านี้นะครับคุณโตโต้เสริมได้ไหมผมกำลังมองเห็นสิ่งที่อันตรายมากกว่าว่ากรรมการปปชหรือองค์กรอิสระเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องนี้เราไม่รู้จริงแท้แค่ไหนต้องไปพิสูจน์กันแต่สิ่งที่เห็นชัดเจนคือทองคำเนี่ยมันเป็นของจริง แล้วทองคำนี่เป็นของใคร ผมก็เลยบอกว่าตอนนี้มันคล้ายกับว่าการซื้อขายแม้กระทั่งตำแหน่งหรือการซื้อค้าสำนวนลักษณะแบบนี้ผมเลยบอกว่ามันน่ากลัวมากนะครับน่ากลัวว่าเงินพวกนี้ที่เป็นทองคำเหล่านี้ถ้ามาโดยเงินทุจริตล่ะถ้ามาโดยเงินเทาเงินดำล่ะตอนนี้ถ้าซื้อองค์กรอิสระได้เนี่ยซื้อพรรคการเมืองสบายมากนะครับซื้อนักการเมืองสบายมากนะครับผมก็เลยบอกว่านี่อันตรายระดับประเทศเนี่ยกว่าที่องค์กรอิสระรับสินบนเนี่ยแต่เงินสินบนนี่มาจากไหนอันนี้แหละอันตรายที่สุดในเวลานี้นะครับผมก็เลยว่าเงินเนี้ยผมไม่รู้หรอกเป็นของรองภาคภูมิหรือไม่เป็นของรองจุ๊กหรือไม่แต่แน่นอนมันมาเพื่อการทุจริตละที่จะไปตามบอกว่าเป็นทองของใครเนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นหัวใจสำคัญด้วยต้องตามให้ถึงด้วยว่าทองคำนี่มาจากไหนเท่าที่ติดตามทางด้านของตำรวจให้ข้อมูลนะฮะอันนี้คือเขาก็จำกัดเนาะข้อมูลเขาคงไม่ได้ให้เราทั้งหมดแล้วเปิดเผยทั้งหมดแต่ว่าเท่าที่เขาบอกเขามั่นใจเพราะว่าคนขายยืนยันว่าคนซื้อคือคนนี้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็เป็นทองจริงแล้วก็ทองมันก็สแตมป์นะมันก็รู้อยู่แล้วมันก็เป็นอย่างนั้น
อันนั้นคือที่มาที่ไปที่คุณโตโต้พูดถูกว่าต้องหาให้ชัดเจนว่าตกลงใครเป็นคนซื้อกันแน่ ใช่ครับ และที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราย้อนไปเมื่อสัก 2-3 เดือนก่อนเราจะเห็นว่ามีการผันผวนในทองคำสูงมากในประเทศเรา แล้วก็มีข่าวว่าแก๊งสแกมเมอร์หรือเว็บไซต์พนันหรืออะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ต่าง ๆ เหล่านี้พยายามตุนทองคำและใช้ทองคำเป็นการแลกเปลี่ยน นี่ก็เลยเข้าใกล้ข้อสงสัยว่าตกลงแล้วใครเป็นเจ้าของเงิน ก่อนที่จะไปถึงทองคำนะครับนี่ก็คือสิ่งสำคัญครับ ค่าเงินบาทก็แข็งมาก ครับ แข็งมากมันแข็งผิดปกตินะตอนนี้ แข็งผิดปกติ มันทำให้แบบว่าส่งออกของเราพังนะเนี่ย ครับ นึกออกว่ายากลำบากมากๆเลยนะครับแต่สิ่งที่พี่ตู่สงสัยก็คือว่ามันจะตื้นเขินขนาดนี้หรออันนี้จะถามท่านภาคภูมิผมจะได้ให้โอกาสท่านภาคภูมิได้อธิบาย คือผมเนี่ยนะครับอยู่แวดวงการเมือง อ่า นะครับเคยทำหน้าที่ทั้งฝ่ายค้านรัฐบาล อ่าฮะ ในการตรวจสอบเนี่ยนะครับบางทีก็เห็นเส้นทางเรื่องสินบาทคาดสินบน ปริมาณตัวเลขเนี่ยนะครับกับจำนวนทองเนี่ยมันเล็กมากนะสำหรับแวดวงนี้นะครับคือเราบ้านเมืองเราควานหาคนตรงฉินแบบเปาปุ้นจินไม่เจอหรอกนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่าการติดสินบนกันนะครับด้วยของที่มันเป็นหลักฐาน คือต้องไม่ลืมว่าเนี่ยนะครับผู้ที่ถูกเอ่ยชื่อในกรรมการปวชเนี่ยนี่ก็เป็นนักกฎหมายนะเป็นอดีตศาลและไม่ใช่ศาลธรรมดานะครับเป็นศาลใหญ่ ซึ่งเขาเนี่ยครับเขาก็ต้องรู้ที่มาที่ไปว่านะครับไอ้นี่สาวถึงอยู่แล้วนะครับที่มาของทองเนี่ยมันง่ายกว่าเงินนี่มันง่ายที่สุดนะครับไม่รู้ตรงไหนยังไงนะครับตัดใบคาดออกก็จบแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้นี่เป็นความประหลาดว่านะครับคือคนระดับถ้าจะคิดชั่วมันต้องวางแผนหน่อย พี่ภาคภูมิฟังอยู่ไหม ผมอยากจะความรู้ว่ามันคิดได้ยังไง คุณภาคภูมิยังฟังอยู่ใช่ไหมฮะ ครับฟังครับ โอเค อันนี้แหละคือที่พี่ตู่สงสัยแล้วผมก็สงสัย ประหลาดว่าคนระดับนี้นะครับ คือไม่ใช่ตาสีตาสายายมายายมีเป็นอดีตศาลใหญ่ ถามท่านเลยฮะ ท่านพอจะมีข้อมูลว่าทำไมถึงเป็นรูปแบบที่มันดูรู้สึก ครับ ตื้นเขินจังเลย ต่อถามผมนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ คือผมไม่ทราบว่าเขาตกลงกันยังไงทำไมเขาถึงต้องเรียกกันเป็นทองและให้สินบนกันเป็นทองคำแต่ในกรณีผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ว่าเขาไม่คิดหรอกครับ ว่าจะถูกบันทึกภาพไว้มันถ้าเกิดไม่มีการบันทึกภาพไว้เนี่ย ทองคำมันก็จะหายไปตามสายลม เพราะว่ามันก็ไม่มีพยานหลักฐานว่าซื้อมาจากใครอะไรยังไง แต่ปรากฏว่าที่เขาตามเจอที่มันถูกเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ย ก็เนื่องจากมันมีการถ่ายภาพไว้ แล้วเห็นกล่องหน้าทอง หน้ากล่องทองที่เขียนไว้เขาเลยสืบสวนไปจนพบว่า ซื้อมาจากร้านไหน ซื้อโดยใคร และคนคนนั้นเชื่อมโยงกับใคร ซื้อมาแล้วเท่าไหร่เข้าใจใช่ไหมครับว่าถ้าไม่มีการถ่ายไว้ จะเป็นทองเป็นเงินเป็นอะไร มันก็ไม่มีปัญหา แต่เรื่องนี้มันเกิดเพราะว่ามันมีการถ่ายภาพไว้ มันก็เลยเกิดปัญหา แต่ว่าทำไมเขาคุยกันต้องเป็นทองอะไรเงี้ย ผมไม่ทราบว่าเขาคุยกันด้วยเหตุผลอะไรทำไมต้องจ่ายเป็นทองครับ โอเคทางด้านของทนายความของท่านบิ๊กโจ๊กนะฮะวันนี้ก็ไปที่สน.พหลโยธินนะครับแล้วก็บอกว่าจะดำเนินคดีแจ้งความ 157 นะกับคณะกรรมการตำรวจโดยเฉพาะท่านรองเต่าด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีบางช่วงบางตอนที่ทางด้านของทนายความได้ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการถ่ายคลิปคุณผู้ชมก็คือคลิปทองเนี่ยมันเหมือนตัดเป็นบางช่วงบางตอนมันไม่ได้เป็นแบบคลิปยาวเขาก็เลยตั้งข้อสงสัยแล้วสรุปแล้วเนี่ยทองจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนึกออกไหมฮะคุณมั่นใจได้ยังไงว่านี่คือทองจริงทองไปคือแล้วมันมีตรงไหนที่บ่งบอกว่าทองเหล่านี้มันเป็นทองของบิ๊กโจ๊กแล้วบิ๊กโจ๊กอยู่ตรงไหนของภาพนี้ก็ไม่มีนี่คือทนายนี่พูดถึงฝั่งของทนายนะผมฟังทั้งทนายพูดนะอันนี้เอาสิ่งที่ท่านตั้งข้อสังเกตนะผมไม่ได้ยืนยันอะไรนะแต่สิ่งที่ท่านตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับคดีตรงเนี้ยเกี่ยวกับอันเนี้ยคลิปเนี้ยเพราะฉะนั้นหลักฐานต่างๆที่ออกมาจากพยานหลักฐานต่างๆที่ถูกมาเปิดเผยไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จของทองที่ตำรวจอ้างนะ246 บาทใช่ไหมมีคลิปต่างๆคลิปอันนี้นะครับอันเนี้ยถ้าในมุมของท่านภาคภูมินี่คือท่านมองแล้วว่าอันนี้คือเป็นเอ็นเกมของบิ๊กโจ๊กเลยหรือเปล่าฮะอันนี้คือออกมาแน่นอนอ่ะท่านตัดสินใจออกมาขนาดเนี้ยมันต้องหวังผลว่าออกมาแล้วต้องจบท่านภาคภูมิคิดว่าจบไหมฮะครับเดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้นะครับในเรื่องนี้เนี่ยมันมี2 ส่วนครับส่วนที่1เนี่ยคือพยานหลักฐานคลิปนะครับคลิปภาพคลิปเสียงที่ผมนำไปให้พนักงานสืบสวนนะครับเขาก็ทำการสืบสวนว่าตรวจส่งคลิปตรวจพิสูจน์นะครับคลิปที่เอามาแถลงข่าวเนี่ยอาจจะมีการตัดแต่คลิปเต็มมันมีนะครับ
ซึ่งที่ออกมาแถลงข่าวผมบอกแล้วว่าแค่ 40%นะครับทั้งหมดเนี่ยมีแค่ 40%แต่ส่วนสำคัญก็คงเก็บไว้เขาส่งตรวจพิสูจน์เรียบร้อยแล้วนะครับว่ามันมีเป็นคลิปที่ไม่ได้มีการตกแต่งแก้ไขหรือว่าเป็น AI อะไรต่างๆเขาทำการสืบสวนตรงนั้นพยานฐานอีกชุดหนึ่งก็คือตำรวจเขาไปสืบสวนขยายผลเองในเรื่องของที่มาของทองคำถึงตำรวจถึงพยานบุคคลต่างๆหรือตัวละครที่เป็นผู้ถูกกล่าวหารายอื่นๆซึ่งผมไปกล่าวหาเนี่ยครั้งแรกเนี่ยผมมีแค่คลิปเสียงกับคลิปภาพกับข้อเท็จจริงที่ไปให้การในส่วนพอพยานฐานทั้งหมดมันถูกสืบสวนรวบรวมมาจนชัดเจนแล้วว่ามีการกระทำผิดตามนี้จริงพยานฐานเนี่ยเป็นของจริงน่าเชื่อถือเขาก็ให้ผมเป็นผู้กล่าวหาที่1นะครับแล้วให้เจ้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนเป็นผู้กล่าวหาที่2ในคดีนี้มีผู้กล่าวหา2คนนะครับพยานฐาน2ส่วนเพราะผมกล่าวหาในส่วนของผมตำรวจสืบสวนกล่าวหาในส่วนของเขาถ้าเขาไม่สืบสวนจนมั่นใจนะครับว่าพยานฐานมันชัดเจนเนี่ยตำรวจเขาไม่กล้ากล่าวหาหรอกครับโอเคครับรับฟังนะครับแต่ทีนี้ขอเพิ่มเชิญทางภาคภูมินิดว่าไอ้ทองเนี้ยนะครับตอนโจ๊กมอบให้กับภาคภูมิเนี่ยมีการถ่ายคลิปไว้ไหมพี่ตู่ครับขออนุญาตมันอยู่ในสำนวนจริงนะครับตรงนี้มันเป็นข้อมูลสำคัญจริงๆครับเพราะว่ามันจะเรียงเรื่องอ่ะมันจะถ้าช่วงนี้มันจะได้ต่อปฏิบัติเป็นว่าผมถ่ายตั้งแต่ตอนที่รับมาแล้วกันนะครับพี่โอเคเอาเป็นว่าพยานหลักฐานคือมั่นใจว่าอันนี้จะเป็นเอ็นเกมของท่านบิ๊กโจ๊กใช่หรือไม่จริงๆผมไม่ได้อยากใช้คำว่าเป็นเอ็นเกมนะครับแต่ผมว่าเป็นข้อเท็จจริงที่มันมีอยู่จริงและมันมีน้ำหนักเพียงพอที่จะสามารถยืนยันตัวผู้กระทำความผิดและสามารถนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษได้ครับโอเคทีมงานของเรานะครับมีการสอบถามไปที่ท่านบิ๊กโจ๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่ผมเรียนไปกับคุณผู้ชมครับว่าท่านบิ๊กโจ๊กก็ชมรายการเราอยู่แล้วตอนนี้นะคุณโตโต้อาจารย์โต้งพี่ตู่นะครับกับคุณภาคภูมิชมรายการอยู่นะครับเราก็ถามไปนะฮะว่าสะดวกที่จะชี้แจงหรือว่าโฟนอินเข้ามาในรายการตอนนี้หรือไม่อย่างไรท่านแจ้งว่าก็ตอนนี้ยังไม่สะดวกนะครับชมรายการอยู่แต่ไม่สะดวกนะแต่ทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้วขอบคุณรายการนะครับที่ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเดี๋ยวท่านบอกว่าน่าจะถึงเวลาเหมาะสมของท่านเดี๋ยวท่านจะออกมาชี้แจงอะไรตรงนั้นเองถึงเวลาก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่อย่างน้อยให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับว่าเราติดต่อท่านไปนะท่านก็ฟังอยู่นะครับแล้วตอนนี้ก็เชื่อว่าท่านก็ยังคงฟังอยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านภาคภูมิพูดผมเชื่อว่าท่านบิ๊กโจ๊กก็คงต้องเก็บรายละเอียดแล้วก็คงต้องมีการแถลงอีกมุมหนึ่งของเขาแล้วก็ตอบโต้ออกมานะครับส่วนถูกผิดเราไม่ได้เป็นคนตัดสินเราไม่ใช่ศาลถูกต้องไหมครับแต่เราเป็นสื่อแล้วก็เชิญทั้งหมดมาวิเคราะห์แล้วก็แน่นอนทั้งภาคภูมิก็ให้เกียรติในการที่จะโฟนอินเข้ามาแต่มันมีประเด็นอีก 2-3 ประเด็นที่เป็นประเด็นสำคัญแล้วผมโปรยเอาไว้ด้วยข้อที่1ฮะคนใกล้ชิดของท่านมากๆเลยนะฮะถูกกระทำอะไรบางอย่างเลยรู้สึกว่านี่เป็นฟางเส้นสุดท้ายจริงๆก็คือคุณพ่อใช่หรือเปล่าครับตัวคุณพ่อก็ส่วนหนึ่งนะครับเกิดอะไรขึ้นท่านอาจจะได้รับจริงๆแล้วท่านก็ได้รับทราบข้อมูลตั้งแต่คลิปของอาจารย์บดนะครับมันมีกระบวนการที่ผมไม่อยากไปกล่าวหาเพิ่มเติมนะครับว่ามีกระบวนการที่จะพยายามให้คุณพ่อเนี่ยพูดกับผมเพื่อให้ผมยอมรับว่าผมเป็นคนถ่ายคลิปแล้วไปแบล็กเมลอาจารย์ท่านสุชาติตอนนั้นท่านเป็นกรรมการปปชท่านยังไม่ได้เป็นประธานนะครับซึ่งตรงนั้นก็เป็นจุดแตกหักอย่างที่ผมบอกนะครับทำให้ต้องแยกทางกันเพราะแนวทางการต่อสู้คดีมันไม่เหมือนกันเราไม่ได้อยากต่อสู้คดีในแนวทางที่มันกระทำความผิดกฎหมายหรือว่าขาดคุณธรรมจริยธรรมอย่างนั้นนะครับคืออย่างนี้ฮะท่านรองเต่านะท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วท่านบอกว่าเส้นสุดท้ายจริงๆของท่านภาคภูมิที่ทำให้ตัดสินใจออกมาทำเรื่องนี้เนี่ยเกิดจากว่าพ่อของท่านภาคภูมิเองเนี่ยเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่25แล้วท่านรักองค์กรมากท่านมีการพูดคุยกันนะฮะกับท่านภาคภูมิแล้วมีการโทรหาบิ๊กโจ๊กแต่บิ๊กโจ๊กตัดสายอันนี้ข้อที่จริงเป็นไงฮะจริงไหมฮะผมว่าข้อที่จริงอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับตรงจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ก็ถามว่าคุณพ่อรักองค์กรไหมตัวผมเองทั้งครอบครัวนะคุณพ่อทั้งน้องชายนี่ก็เป็นตำรวจนะครับก็เกิดมาอยู่หลังโรงพักอยู่บ้านพักข้างหลังโรงพักนะครับเราก็รู้สึกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ให้อาชีพให้เกียรติยศศักดิ์ศรีให้เราได้ทำงานเพื่อประชาชนนะครับก็สิ่งที่บางอย่างเนี่ยผมก็ต้องขอโทษข้าราชการตำรวจทั้ง200,000 กว่านายเนี่ยซึ่งผมเนี่ยได้มีส่วนทำให้ท่านต่างๆได้รับผลกระทบ
ต่อความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนในสิ่งที่ผมเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกตั้งข้อสงสัยนะครับ ทั้งตัวผมและตัวก้าวล่วงไปถึงองค์กรนะครับ ในการออกมาครั้งนี้เนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ เพื่อทดแทนสิ่งที่ผมได้กระทำความผิดลงไปนะครับทำให้เกิดผลกระทบต่อองค์กรนะครับรวมถึงที่ผ่านมาประวัติชีวิตการทำงานของผมเนี่ยก็ไม่เคยเสื่อมเสียอะไรนะครับ แต่ก็ต้องมาพังลง เพราะว่าได้ต้องมาเจอกับเหตุการณ์ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้โทษใครนะครับก็ถือว่าเป็นวิบากกรรมของผมเพียงแต่ว่าผมมาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันอยู่ในเจอคนที่ไม่มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับมันก็เลยทำให้สิ่งที่ผมเคยมีอยู่เนี่ยต้องสูญสิ้นไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นวิบากกรรมผมก็ต้องยินดีน้อมรับนะครับแล้วก็ขอชดใช้วิบากกรรมตามแนวทางของผมครับอย่างถึงขั้นเพราะว่ารองเต่าพูดนะฮะสาเหตุสัมภาษณ์บอกถึงขั้นบอกว่าคุณพ่อมีการพูดคุยกับท่านภาคภูมิแล้วบอกว่าคิดถึงขั้นบอกว่าจะฆ่าตัวตายเลยเนื่องจากว่ามีข่าวทำให้ครอบครัวเสื่อมเสียมันถึงขั้นนั้นเลยป่ะฮะตัวคุณพ่อไม่ใช่หรอกครับแต่ตัวผมก็เคยคิดนะครับเพียงแต่ว่าเหมือนคนที่มันสูญเสียทุกอย่างไปแล้วครับอย่างนี้นะฮะโอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมไปประเด็นหนึ่งได้ไหมฮะกลับมาที่ประเด็นเรื่องของทองพอทราบไหมฮะว่าทองทั้งหมดสรุปสุดท้ายมันมีเท่าไหร่อะฮะหมายถึงทองในคดีนี้ก็246 บาทแต่นอกเหนือจากนี้มันยังมีทองอื่นอีกไหมครับมันนั้นผมว่าตำรวจเขาคงสืบสวนไปแล้วครับว่ามันทั้งหมดมันไปมายังไงเพียงแต่ว่าผมไม่รู้ในขั้นตอนของเขาแต่ผมว่าถ้าเป็นผมมันไม่ยากครับในเมื่อเราเจอตัวบุคคลที่ซื้อแล้วเนี่ยเจอโครงเครือข่ายที่ซื้อแล้วเนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงได้ทั้งหมดแหละครับแม้แต่ว่าเงินที่มาจากการนำมาซื้อทองครั้งนี้มันมาจากแหล่งใดผมเชื่อว่าไม่เกินความสามารถของตำรวจครับโอเคเพราะว่าอย่างที่เราขึ้นหน้าจอตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเอาบาร์ชื่อลงมานิดนึงเนี่ยฮะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพที่มีการถูกเปิดเผยออกมาเนาะจากทางด้านของตำรวจใช่ไหมครับมีการใช้ตัวแทนนอมินีกระจายซื้อทองคำกลุ่มนอมินีมีการซื้อทองคำซื้อมาทั้งหมดเนี่ย 2,657 บาทน้ำหนักทองนะพี่ตู่อาจารย์โต้งขายไป740 บาทน้ำหนักทองเหลือประมาณ 1,917 บาทซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ไหนท่านภาคภูมิทราบไหมอยู่ไหนผมไม่ทราบครับแล้วท่านภาคภูมิไม่ได้อยู่ในกระบวนการของการอยู่ในกลุ่มรู้เห็นถึงการซื้อทองเลยใช่ไหมครับไม่มีครับผมเกิดมายังไม่เคยซื้อทองแท่งเลยครับไม่ทราบตรงนี้เลยครับก็ทราบบางส่วนนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันไม่เป็นธรรมกับท่านเพราะว่าถ้าผมมาพูดเนี่ยเพราะว่าในการต่อสู้คดีเนี่ยมันต่อสู้คดีรวมกันทั้งคดีของท่านเองด้วยทั้งส่วนตัวของผมด้วยเนี่ยผมก็ทราบข้อจริงบางอย่างนะครับที่ข้อมูลต่างๆที่ใช้ในการต่อสู้คดีถ้าผมเอามาพูดเนี่ยมันก็ไม่เป็นธรรมกับท่านต้องขออนุญาตจริงแต่ถามว่าทราบไหมทราบโอเคอีกประเด็นหนึ่งครับท่านออกมาทำอย่างนี้ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าสุดท้ายนี่คือไม่ใช่เป็นเพราะว่าท่านมองอนาคตของท่านบิ๊กโจ๊กแล้วว่าไม่น่าจะได้กลับมาเป็นผบตรท่านเลยมองว่าเฮ้ยอนาคตมืดมนละขอชิ่งตัวเองออกมาก่อนถ้าผมมองอย่างนั้นนะผมออกมาตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะครับเพราะว่าท่านก็ถูกดำเนินคดีเนี่ย2 ปีที่แล้วคนถูกดำเนินคดีอย่างเนี้ยนะครับแล้วก็มีคดีความที่มากกว่าอีกผมมีคดีเดียวนะท่านมีคดีหลายคดีมากเพราะนั้นโอกาสที่ท่านจะกลับมาหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าที่ผมต่อสู้จริงๆพอเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ผมบอกผมต้องรับผิดชอบผมกะว่าผมตั้งใจว่าผมจะยืนอยู่ข้างท่านเป็นคนสุดท้ายนะครับเพราะว่าผมเนี่ยทำให้ท่านเดือดร้อนแต่มันก็บางเรื่องมันก็จริงๆแล้วมันก็เกือบสุดทางแล้วแต่พอถึงบางเรื่องมันไม่ตรงกับความรู้สึกเรานะครับแล้วก็บางเรื่องมันจะสุ่มเสี่ยงกับการผิดกฎหมายขัดจริยธรรมคุณธรรมต่างๆเนี่ยบางครั้งมันก็สุดทางแค่นี้ครับท่านภาคภูมิคำว่าเนรคุณมันถูกพิมพ์มาในช่องทางคอมเมนต์เยอะมากนะพี่ตู่พี่โตโต้พี่โอ๊ตกับอาจารย์โต้งคำว่าเนรคุณเนี่ยมันแรง
หักหลังนายบ้างแหละเนรคุณบ้างแหละ ครับ คำนี้คุณภาคภูมิตอนนี้มีความรู้สึกไงกับคำนี้ครับ ผมยอมรับนะครับว่าท่านมีส่วนในการช่วยผลักดันให้ผมได้มีโอกาสได้ทำงานนะครับ ได้มีการโปรโมทผมให้ผมได้มีความเจริญก้าวหน้าในบางเรื่องนะครับ แต่ผมก็ไม่ใช่ตำรวจที่หิ้วกระเป๋าตาม แล้วก็หรือว่าไปรับใช้ส่วนตัวในเรื่องที่ไม่ใช่หน้าที่ราชการ ผมทำงานในหน้าที่ตำรวจนะครับ ด้วยความทุ่มเทด้วยความสามารถในผลงานของท่านที่ท่านพูดออกมานะครับนำเสนอต่อประชาชนเนี่ยผมว่า 90% นะครับผมมีส่วนร่วมในการทำคดีเหล่านี้ทั้งนั้นแต่ผมทำด้วยในหน้าที่ของตำรวจนะครับ ความเจริญก้าวหน้าที่ท่านมอบให้ผม มันก็เป็นจากผลสิ่งที่ผมตั้งใจทำงานด้วย แต่ในเรื่องของความมีเป็นผู้มีพระคุณเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาผมเคารพรักท่านเสมอนะครับ ยังนึกถึงคุณความดีที่ท่านเคยมีต่อผมนะครับ ผมไม่เคยลืม แต่อย่างที่บอกครับคำว่าเนรคุณเนี่ยมันรุนแรงจริงผมยกตัวอย่าง ถ้าคุณพ่อคุณแม่ผมให้ผมไปฆ่าคนนะครับคุณพ่อคุณแม่คงไม่มีใครมีบุญคุณกับผมเท่าคุณพ่อคุณแม่แล้วผมจะต้องเดินไปฆ่าคนเลยไหมผมก็ต้องถามก่อนว่าทำไมเหตุผลอะไร ถ้ามันไม่เป็นเหตุไม่เป็นผล ผมก็ต้องไม่ทำถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วผมจะต้องเป็นคนเนรคุณคุณพ่อคุณแม่ไหมครับเราก็ต้องมีเหตุมีผล มีความถูกต้องมีคุณธรรม มีศีลธรรมถูกไหมครับครับเพราะนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่ผมสั่งผมทำแบบนี้ แล้วผมไปทำเลยเนี่ยกับก็เป็นคนกตัญญูอย่างนั้นเลยหรือผมไม่ทำผมเป็นคนเนรคุณอย่างนั้นเลยเช่นเดียวกันครับถ้าท่านสั่งให้ผมทำในเรื่องที่มันถูกต้องสั่งยังไงผมก็ทำให้ท่านมาตลอดตั้งแต่ท่านมีเรื่องครั้งแรกหรือตั้งแต่อะไรผมไม่เคยทิ้งท่านนะครับผมยืนเคียงข้างท่านมาตลอดแม้แต่มีคดีไม่ว่าคดีของท่านในทุกคดี ผมก็ต่อสู้ร่วมกับท่านนะครับคดีภรรยาท่านผมก็ยืนเคียงข้างนะครับผมก็เป็นคนที่ออกไปทำต่อสู้จนชนะคดีนะครับผมไม่เคยทิ้งท่านนะครับแต่อย่างที่บอกครับเรื่องเนี้ยถ้าบอกว่าหักหลังกันเนี่ยผมว่าท่านหักหลังผมก่อนนะครับถ้าสิ่งไหนผมพูดไม่ถูกไม่จริงเนี่ยให้ท่านฟ้องร้องดำเนินคดีผมได้เลยหรือถ้าท่านจะออกมาพูดกันต่อหน้าเนี่ยผมยินดีนะครับเพราะว่าความจริงก็คือความจริงครับหักหลังท่านภาคภูมิก่อนมาถึงว่าหักหลังโดยการโยนให้ท่านเป็นคนผิดอย่างนี้เหรอถูกครับในเรื่องทอง246 บาทก็ตามคลิปเสียงนะครับโอเคโอเคถามความรู้นิดหลังจากภาคภูมิออกมาพูดในโจ๊กเขาเคยโทรมาคุยบ้างไหมเคยติดต่อไปที่รุ่นพี่ผมคนหนึ่งนะครับก็เป็นเพื่อนกับพี่โต้งนะครับก็ทำงานร่วมกันเขาบอกว่าอยากคุยกับผมกับน้องชายอยากจะเคลียร์ผมก็บอกว่าผมไม่มีอะไรจะคุยเพราะว่าผมได้ตัดสินใจแล้วนะครับและได้ดำเนินการไปแล้วก็เลยไม่ได้ติดต่อไปครับโอเคฝั่งของพี่โจ๊กพยายามจะติดต่อผ่านใครสักคนหนึ่งแต่ไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยแต่มีอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่ฝั่งของบิ๊กโจ๊กก็คือฝั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณก็รู้นะครับการเมืองพรรคการเมืองบางทีก็มีดีลนู่นดีลนี่ MOA บ้างแหละดีลนี่บ้างแหละจับมือบ้างแหละผมถามแบบตรงไปตรงมาฮะท่านภาคภูมิครั้งนี้คุณมีดีลกับตำรวจหรือเปล่าฮะว่าให้คุณปลอดภัยจากการถูกจองจำและแลกกับสิ่งที่คุณมาเปิดคนอื่นเปิดบิ๊กโจ๊กและคุณจะไม่โดนคดีณตอนนี้เบื้องต้นเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับในวันที่ผมถือคลิปไปให้ตำรวจคนนั้นนะครับผมเนี่ยไม่มีความรู้จักอะไรกับเขาเลยนะไม่มีความรู้จักเลยเขาเลยแล้วเขาก็ไปปรึกษากันเขายังไม่เชื่อเขายังไม่คุยกับผมด้วยซ้ำไปเลยนะเขาไม่เชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องจริงมีแต่คนไม่เชื่อคิดว่าเป็นกลอุบายหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะเขาเห็นว่าผมเนี่ยต่อสู้เคียงข้างพลเอกสุรเชษฐ์มาโดยตลอดไม่เคยทิ้งนะครับเขาก็เลยไม่เชื่อเขาก็ต้องไปทำการไปตรวจสอบก่อนแล้วสิ่งที่บอกว่ามีดีลมีอะไรเงี้ยลองนึกดูนะครับตอนนี้เนี่ยคดีผมอยู่ในปปช.ผมไม่ดีลอะไรกับตำรวจจะช่วยอะไรผมได้คดีมันอยู่ที่ปปช.และในคดีนี้นะครับผมเสี่ยงตกเป็นผู้ต้องหาด้วยซ้ำไปได้คดีเพิ่มอีกถ้าถามว่าเป็นผู้พยานในคดีนี้มันจะไปเกี่ยวอะไรกับคดีของผมที่อยู่ในปปช.ซึ่งคดีนั้นผมก็ยังยืนยันว่าผมบริสุทธิ์ผมก็ยังต่อสู้คดีอยู่นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกันเพราะนั้น
ดีลผมจะไปดีลกับใครครับ ในเมื่อคดีผมอยู่ที่ปปชทั้งหมดไม่มีอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะครับ น่าคิด อาจารย์โต้งผมไม่รู้นะ นักอาชญาวิทยาเวลาฟังก็ต้องฟังแล้วก็วิเคราะห์ ใช่ไหมฮะจะพี่ตู่นึกออกว่าสมองก็จะต้องวิเคราะห์สิ่งพูดมา ผมไม่รู้จะเป็นการเสียมารยาทเกินไปหรือเปล่า ถ้าจะให้อาจารย์โต้งวิเคราะห์ในสิ่งที่ท่านภาคภูมิพูดว่ามีความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนอันนี้เหมือนที่ผมเคยทำในรายการกับอาจารย์อยู่ 2-3 ครั้ง จริงเราต้องเรียนตามตรงคือเราพูดแบบเปิดใจกันเลยคือพี่หนึ่งเนี่ยเป็นพี่ชายเพื่อนผมเพื่อนผมเนี่ยชื่อพี่เปียกเนี่ยก็สนิทกันนะรุ่นเดียวกันนักเรียนร้อยรุ่น51บ้านผมนักเรียนร้อยตำรวจเนี่ยถึงกันหมดนะพี่ทินคือหมายความว่าชื่อมาคนหนึ่งเนี่ยเราเช็คกันเนี่ยแป๊บเดียวจะรู้ว่าคนนี้จริงไม่จริงที่พูดมาเนี่ยอันนี้ก็เช่นกันที่พี่หนึ่งเขาพูดมาเนี่ยแป๊บหนึ่งเช็คเดี๋ยวก็รู้ว่าจริงไม่จริงแต่เท่าที่ผมติดตามสำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวมานะครับข้อมูลคลิปเสียงอะไรต่างๆพวกนี้แล้วผมก็รับรู้เรื่องของท่านรองโจ๊กมาก่อนนี้แล้วเนี่ยแล้วผมก็เคยถามท่านรองโจ๊กในรายการหนึ่งนะว่าท่านเนี่ยสนิทกับท่านประวิตรไม่ใช่เหรอท่านบอกจะไปรูปตำรวจท่านทำไมท่านไม่ทำล่ะสมัยนั้นนะผมก็ถามตรงๆเลยนะถูกไหมครับพี่ทินจำได้ไหมครับที่เรามาถามมาในรายการเนี่ยเพราะประเด็นเหล่านี้เชื่อมโยงมาตั้งแต่ตอนท่านรองโจ๊กท่านมีอำนาจจนกระทั่งวันนี้ผมต้องเรียนพี่นะครับผมก็มาเตือนตัวเองเหมือนกันนะเรียกว่าสัจธรรมชีวิตหมายความว่าวันที่คนมีอำนาจเนี่ยผมเคยไปงานอยู่ที่หนึ่งนะครับพี่ทินไปทำบุญกันที่บ้านเนี่ยผมก็งงว่าทำไมวันนี้ตำรวจมาเยอะมากเลยวัดเนี้ยร่วมประมาณ40-50 คนนะพอดีมีตำรวจที่มาด้วยกันเนี่ยเป็นรุ่นพี่ก็เลยมาคุยกันถามว่าพี่มาทำอะไรในวันนี้เดี๋ยวพี่โจ๊กก็จะมาอันนั้นก็ตั้งแต่ตอนท่านรองโจ๊กอยู่ในอำนาจอยู่ในตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต่างกันแล้วก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งคือก็ต้องมาสอนตัวเองว่าแล้วอาจจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับหลายท่านด้วยนะครับว่าวันหนึ่งเราอยู่ในอำนาจเนี่ยถ้าเราทำความดีเนี่ยความดีจะคุ้มครองตัวเรา แต่ว่ากลับมาคำถามที่พี่ตินถามผมเนี่ยถ้าวิเคราะห์เนี่ยเท่าที่ติดตามข่าวรับประเมินมาทั้งหมดเนี่ยผมฟังดูแล้วเนี่ยก็พบว่ามีความเชื่อมโยงของพยานหลักฐานอยู่พอสมควร เช่นทองเนี่ยมีจริงมีการถ่ายคลิปมีรถมามีการเช็ครถที่เป็นรถประจำตำแหน่งมีคนรับจริงมีตัวละครจริงไม่ใช่อยู่ดีมากล่าวอ้างเฉยเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านรองโจ๊กไงแน่นอนก็เหมือนที่พี่ทินบอกว่าใช่ครับก็ท่านรองโจ๊กท่านก็โฟนอินเข้ามาเลยสิครับถูกไหมครับเมื่อกี้สักครู่พี่ทินก็บอกว่าท่านก็อธิบายมาเลยก็จะได้รับฟังทั้งสองฝ่ายถูกไหมครับท่านยังไม่สะดวกยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเห็นภาพออกมาเป็นแบบนี้แน่นอนผมต้องขออนุญาตทั้ง4ท่านนะพอดีท่านภาคภูมิมีโอกาสตรงนี้ก็เลยอาจจะถามท่านเยอะนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้ท่าน4ท่านสรุปนะฮะท่านภาคภูมิครับยังอยู่ในสายนะครับครับอยู่ครับถามจริงๆเหรออันนี้มันต้องใช้ความกล้ามากเลยนะต้องใช้ความกล้ามากๆในการที่จะเดินออกมาแบบนี้เปิดโปงแบบนี้เปิดเผยแบบนี้เอาข้อมูลออกมาและโดนตีตราว่าเป็นคนเนรคุณหักหลังนายฟ้องนายนึกออกไหมครับอันเนี้ยเอาความกล้าตรงนี้มาจากไหนแล้วคุณมองตัวเองในอนาคตยังไงคุณยังจะกลับมารับราชการตำรวจอีกหรือไม่เชิญครับครับในส่วนตรงนี้ในการกลับเข้ารับราชการตำรวจผมเลิกคิดไปนานแล้วนะครับคือตั้งแต่มีเรื่องมาเนี่ยนะครับผมก็ต่อสู้คดีไปก็เริ่มปรับชีวิตตัวเองแล้วนะครับว่าเราก็ต้องอยู่กับความเป็นจริงแล้วโอกาสที่จะกลับมารับราชการตำรวจเนี่ยมันก็มีค่อนข้างน้อยมากนะครับถ้าผมก็เหลืออายุราชการไม่มากนะครับไม่ได้มีความปรารถนาในสิ่งนี้นะครับเพราะตลอดระยะเวลา30 กว่าปีเนี่ยทำงานมาเนี่ยผมไม่เคยมีวันเสาร์มันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับน้องๆที่เคยทำงานร่วมกันก็รู้ดีวันนี้ได้พักผ่อนได้กลับมาดูแลครอบครัวผมว่าผมก็มีความสุขในสิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับแต่สิ่งที่ตัดสินใจที่ออกมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องจะกลับเข้ารับราชการนะครับอย่างที่ผมบอกเหตุผลไปแล้วนะครับในหลายๆที่รวมทั้งที่นี่ด้วยก็ 3-4 เหตุผลนะครับครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่มันจะต้องออกมาเปิดเผยความจริงแล้วต้องทำในสิ่งนี้เพราะว่ามันต้องหยุดกระบวนการเหล่านี้วันนี้นะครับก็ยังมีคนถูกกระทำอยู่คนที่เดือดร้อนหลายๆคนนะครับผมยกตัวอย่างจริงสิ่งที่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยผมยังไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะครับเชิญครับในคดีตำรวจ200 กว่าคนเนี่ยที่ถูกกล่าวหาว่ารับเงินจากเว็บพนัน BNK ของพิมพ์วิไลที่พิมพ์วิไลออกมาให้การว่า
เงินพวกนี้เป็นเงินจ่ายสวยไปยังตำรวจ200 กว่าคน ครับ ผมรู้ขั้นตอนกระบวนการของเรื่องนี้นะครับ มีทนายคนหนึ่งที่ชื่อดังที่อยู่ในเรือนจำนะครับ เข้าไปที่สำนักงานทนาย แล้วก็เชิญคุณพิมพ์วิไลไปคุยกัน จากนั้นก็ออกมามีเหตุการณ์ว่าออกมาแถลงข่าวไปร้องเรียนตรงนั้นไปแจ้งความตรงนี้ ไปดำเนินคดีไปให้ตำรวจกล่าวหาตำรวจเป็นหลัก10 หลักร้อยคนนะครับ จนเป็นที่มาของกลตลเขาบอกว่ามีตำรวจ200 กว่าคนเนี่ยมีเส้นเงินเข้าไปเกี่ยวข้อง ครับ ตรงนี้นะครับ ผมรู้ในกระบวนการตรงนี้ผมอยากฝากไปถึงคุณพิมพ์วิไลนะครับ แล้วก็คุณอู๊ดหาดใหญ่ ซึ่งมีความสัมพันธ์เป็นสามีกัน วันนี้ผมออกมาแล้ว อีกคนหนึ่งพันตำรวจโทคริสออกมาแล้ว ท่านก็รู้ว่าผมกับพันตำรวจโทคริสหรือคนอื่นรู้ว่าเรื่องที่ไปกล่าวหานั้นมันเป็นจริงหรือเป็นเท็จ ผมพี่โต้งกับน้องโอ๊ตเนี่ยก็เป็นตำรวจนะครับ ผมลองให้ท่านลองคิดดูว่า มันมีเว็บพนันไหน ที่ต้องจ่ายสวยตำรวจถึง200 กว่าคนมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้เพราะนั้น อย่างที่ท่านรองสุรเชษฐ์ท่านออกมาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ท่านถูกกระทำโดยไม่ชอบโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าท่านไม่มีโอกาสได้ชี้แจงว่าเส้นเงินนี้ท่านไม่เกี่ยวข้องอย่างไร แล้วท่านไม่รับความเป็นธรรมตรงนี้แต่ท่านบอกว่าถ้าท่านถูกอย่างนี้ตำรวจอีก200 กว่าคนก็ต้องถูกอย่างท่าน ต้องถูกไล่ออกให้ออกจากราชการเหมือนท่าน ผมว่าตรรกะมันผิด ถ้าขั้นตอนที่ท่านโดนมันไม่ชอบทำเนี่ยท่านต้องเรียกร้องว่าต้องไม่มีตำรวจคนไหนอีกแล้ว ที่ไม่รับความเป็นธรรมอย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่จะกล่าวหาตำรวจคนไหนต้องให้โอกาสให้เขาชี้แจงนะครับ ว่าเงินที่เขาไปทำธุรกรรมต่อกันเนี่ย มันเป็นเงินอะไร200 กว่าคนเชียวเหรอจราจรต้องจ่ายเหรอตำรวจเว็บพนันอยู่ภาค 9ต้องจ่ายตำรวจภาค 8เหรอต้องจ่ายให้กับตำรวจสอบสวนเหรอโรงพักต้องเหลือ200 กว่าคนเนี่ย ผมว่าเราต้องเรียกร้องว่าให้ความเป็นธรรมกับเขาต้องมีการสอบสวน ผมเชื่อว่าคนผิดมีแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เราจะไปเหมารวมให้เขาออก แล้วพ่อแม่ลูกเมียเขาอีกเท่าไหร่แล้วเราก็รู้ว่าพยานที่ออกมาเนี่ย ผมเรียกร้องนะว่า สิ่งที่ท่านทำอยู่มันบาปมากนะผมออกรายการมาเนี่ยครอบครัวกระทบหมดนะครับ หลายคนหลายชีวิตถ้า200 กว่าคนนั้นถูกออก คนเป็นพันนะครับ ที่รับความเดือดร้อนครับ เพราะฉะนั้นคุณอู๊ดหาดใหญ่คุณต้องออกมาพูดความจริงนะครับ คุณพิมพ์วิไลคุณต้องพูดความจริง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คุณโกหกต่อไปไม่ได้อีกแล้วนะครับแสดงว่าท่านภาคภูมิกำลังจะบอกว่ามีการเซตให้ออกมาพูดข้อมูลที่ไม่ตรงตามข้อเท็จจริงเหรอฮะจากบุคคลที่พูดถึงเนี่ยทั้งพิมพ์วิไลทั้งอะไรเนี่ยจริงๆเนี่ยกรรมาธิการเชิญผมไปแบบวันนั้นก็ได้นะครับ ผมจะไปตอบแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะผมรู้ข้อมูลมาว่ามันไม่จริงยังไงเพราะนั้นวันนี้ผมเรียกร้องคุณอู๊ดหาดใหญ่คุณพิมพ์วิไลคุณกำลังทำบาปกับตำรวจ200 กว่าคนแล้วก็ให้คนคนหนึ่งเอาเรื่องตรง200 คนที่เป็นเท็จเนี่ยไปกล่าวหาองค์กรตำรวจให้เสียหายครับอย่างนี้มันไม่เป็นธรรมกับองค์กรนะครับแล้วผมอยู่ในครอบครัวตำรวจผมยอมไม่ได้หรอกนะครับ สิ่งเหล่านี้แล้วผมบอกไว้เลยนะครับว่ายังมีอีกหลายคดีที่ตำรวจได้รับความเดือดร้อนสิ่งไหนผมรู้นะครับที่ผมเข้าไปรู้ไปเห็นหรือว่าเห็นสิ่งไม่ชอบไม่เป็นธรรมกับตำรวจผมพร้อมไปเป็นพยานให้ในทุกคดีครับนี่คือข้อมูลที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนเลยนะฮะนี่พูดที่รายการผมไม่เคยพูดที่ไหนนะครับผมไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนแล้วผมบอกเลยว่าคุณพิมพ์วิไลคุณอู๊ดดีเบตกับผมได้ทุกรายการเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้คุณโอ๊ตพอทราบเรื่องนี้ไหมหรือไงหรือเขาก็เราจะสื่ออะไรไม่ทราบก็คือว่าดีครับเพราะผมกำลังจะพูดถึงเรื่องตำรวจ200 นายอยู่ยังไงทำไมบางทีอาจจะงงว่าหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเหมือนกับว่ามีการสร้างหมายถึงว่าพิมพ์วิไลเนี่ยเส้นเงินมันจะเข้าทั้งทางพี่โจ๊กพี่ต่อนะครับทั้งสองฝั่งว่าที่ผ่านมาพี่โจ๊กเข้าไปร้องเรียนว่าทางกมทนะว่าทำไมแกโดนอยู่คนเดียวทำไมฝั่งนู้นไม่โดนนะครับซึ่งอันนี้ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องของการดำเนินคดีแล้วกันคือที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจแล้วก็ดำเนินคดีคือระบบมันเป็นอย่างเงี้ยดำเนินคดีแล้วเราก็จะพบว่าไอ้คดีที่มันเป็นคดีสำคัญคดีใหญ่พอไปถึงอัยการบอกโหส่งวันสุดท้ายเลยผมแบบไม่ทันอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะให้คดีพวกนี้การสอบสวนเหล่านี้
ให้อัยการลงไปร่วมสอบสวนตั้งแต่แรกเลยพยานหลักฐานคุณจะได้รัดกุมเพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินคดีใครเนี่ยมันจะไม่ต้องมีการแบบ โอเค แจ้งข้อหาไปก่อนแล้วก็มาสอบสวนเพิ่มเติมทีหลังเนี้ยมันยิ่งล่าช้า เพราะว่าบางทีมันขาดตกบกพร่องไปอย่างเงี้ยคือถ้ามีอัยการเข้าไปร่วมตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะได้จบสิ้นกระบวนความแล้วอัยการเนี่ยพอทำมาแล้วส่งฟ้องเขาสั่งฟ้องเขาเห็นตั้งแต่ต้นเลยนะครับคราวนี้อีกอันนึงที่ผมอยากให้เห็นนะครับก็คือความเป็นมาตรฐานครับมันต้องไม่มีเลยครับอันนี้ดำเนินคดีเร็วอันนี้ดำเนินคดีช้ากฎหมายไม่มีชนชั้นวรรณะครับไม่มีพรรคพวกไม่มีตานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินคดีเนี่ยมันควรต้องรวดเร็วและเป็นธรรมทั้งหมดนะฮะครับแล้วก็อีกอันนึงอันนี้ก็ที่ออกมาพูดกันก็ดีครับเรื่องหลักการเช็คแอนด์บาลานซ์นะครับคือมันต้องตรวจสอบได้ครับมันต้องถ่วงดุลกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ตำรวจทำอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยโดยที่แบบโอ้ทำมาก่อนนู่นนี่นั่นแล้วอัยการค่อยมารับทีหลังเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาอัยการลงมาก่อนก็เป็นสิ่งที่ดีและสุดท้ายครับตำรวจ200 นายตั้งแต่ที่ผมพูดตั้งแต่วันนั้นนะฮะจนถึงวันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันเป็นยังไงต่อไปผมรู้สึกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินิ่งมากกับเรื่องนี้นะครับก็ควรออกมาขยับด้วยนะครับคุณโตโต้ตอนนี้คณะอนุกรรมการไม่ยุบสภาไปแล้วก็ไม่มีครับก็ยืนยันว่าอีกสักเดือนหน้าอาจจะมีสภานะครับก็อาจจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เรายังค้างคาอยู่ต้องยอมรับว่าเราก็อยากจะติดตามให้มันได้ข้อชัดเจนแต่ตำรวจ200 นายนี่นะใช่ครับแต่ว่าเราไม่ใช่ศาลนะกรรมธิการไม่ใช่ศาลที่จะไปเรียกพยานหลักฐานอะไรมาหาคนผิดคนถูกเพียงแต่ว่าเราจะศึกษาความเป็นไปได้ว่ารูปแบบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันผิดพลาดเพราะอะไรเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วเราจะทำอย่างไรไม่ให้ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกในกลไกของตำรวจนี้นะครับซึ่งเรามองว่านี่คือปัญหาอุปสรรคอย่างที่ท่านรองภาคภูมิพูดถึงนี่ก็น่าสนใจว่าสุดท้ายแล้วเส้นเงินที่ว่ามาเนี่ยตกลงว่าจริงแท้แค่ไหนและไปถึงจริงหรือไม่อย่างไรไม่ใช่ว่าเขาโอนค่าก๋วยเตี๋ยวค่าเครื่องดื่มอะไรก็ไปถึงกันหมดเพราะเส้นเงินมันไม่ได้บอกนะครับว่าเงินตรงนี้ไปหาคนนี้เพราะอะไรนะครับฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เลยเป็นเรื่องที่มันเป็นการกล่าวหาฝ่ายเดียวซึ่งก็น่าเสียดายถ้าใครติดตามตอนกรรมธิการเรียกหรือเชิญตำรวจมาเนี่ยปรากฏว่าตำรวจมารอบเดียวแล้วก็มาพูดเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นนี้ซะส่วนใหญ่ทำให้เสียโอกาสมากในการที่จะเราฟังข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งนะครับฉะนั้นรอบนี้ผมคิดว่าถ้าท่านรองภาคภูมิมีโอกาสได้เข้ามาชี้แจงหรือเขามาเติมข้อมูลให้แต่เท่าที่ฟังท่านพูดท่านคือแบบพร้อมเลยนะครับใช่ไหมฮะท่านพร้อมแล้วท่านพร้อมท้าชนดีเบตกับพิมพ์วิไลคุณพิมพ์วิไลด้วยยินดีครับแสดงว่าท่านมีข้อมูลก็ให้เขาพูดความจริงนะครับแล้วเขาไม่พูดความจริงผมมีความจริงให้ครับโอ้มีความจริงให้พี่ตู่ทำไมมันเริ่มอย่างนี้ซับซ้อนด้วยกันนิดนึงคือวงการตำรวจเนี่ยเอาแม้กระทั่งวันนี้นะครับเปิดมือถือเว็บพนันมันก็เต็มครับซึ่งในแวดวงเนี่ยผมเนี่ยเคยเรียกคนที่เขามีความรู้เรื่องแบบนี้มาเล่าให้ฟังเพราะเราไม่เคยเล่นเนี่ยว่าเว็บเนี่ยนะครับจำนวนนะครับอาจจะ 70,000 ได้แล้วปัจจุบันนะครับซึ่งมีการจ่ายราคาตั้งแต่ 30,000 ถึง 60,000 ซึ่งเนี่ยนะครับไม่ว่าใครจะวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรก็แล้วแต่เว็บการพนันก็ยังอยู่ปัญหาก็คือว่าเป็นความรับผิดชอบของใครล่ะนะครับหรือว่าตำรวจไม่เกี่ยวเห็นไหมทีนี้เนี่ยนะครับไอ้200 คนถ้านะครับสมมุติว่าผู้กล่าวหาเนี่ยนะครับเป็นการกล่าวหาอันเป็นเท็จเนี่ยไอ้200 คนนั้นก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีเสียนะครับจะถูกเป็นผู้ถูกกระทำได้ยังไงคือบ้านเมืองเราเนี่ยมันเลยเถิดเสียหายกันมามากนะครับเมื่อกี้ที่อธิบายเรื่องอัยการนะอัยการนะครับกับพนักงานสอบสวนที่มันร่วมได้เนี่ยก็ในคดีพิเศษของ DSI เท่านั้นนะครับก็คือผู้ต้องหาเนี่ยต้องพกทนายนะครับDSI ต้องพกอัยการแต่ถ้าวันนี้เนี่ยครับในสภาพขององค์กรที่มันไม่เท่ากันเนี่ยอัยการกับศาลเนี่ยเขาปฏิรูปองค์กรเข้าไปแล้วเหลือตำรวจซึ่งยังไม่ได้ปฏิสังขรณ์เงื่อนได้ทำอย่างว่าเรียกปฏิรูปนะฮะแล้วแต่แล้วถ้าไปจับคู่กันเนี่ยนะครับไอ้นี่จะหนักไม่มีระบบการขาดนะครับคือจับไปสมคบกันเลยทีนี้นะครับความเป็นธรรมยิ่งขาดหายก็ไปใหญ่นะครับที่เราจะได้เรื่องความรวดเร็วเพราะผมเห็นหลากหลายกรณีมากนะไปแจ้งความวันเดียวกันคดีหนึ่งไปพรึบเลยอีกคดีหนึ่งนี่ตำรวจดึงจนกระทั่งขาดอายุความเห็นไหมแล้วไปเรียกร้องหาความเป็นธรรมอะไรกันไม่ได้ด้วยนะครับนี่เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยมันกระบวนการเนี่ยมันมีปัญหาจริงๆนะครับถ้าตำรวจดีกันหมดเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ถูกกัดเซ้า
นะครับว่ามีรูปปั้นหน้ากรมกระจาเฉยนะครับที่ปัญหาเพราะว่าตำรวจมีโรงพักไหนบ้างอ่ะนะครับในแต่ละพื้นที่มันรู้ ผมในหมายเป็นนักการเมืองตำรวจล้นบ้านกันแล้วกันนะครับแต่ว่าผมเพื่ออธิบายความเป็นนักการเมืองว่า การแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยนะครับเขาต้องไม่จ่ายเงินนะครับผมไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรหรอกแต่ว่าหมายถึงว่าเนี่ยครับเราสามารถสะท้อนกันได้ถ้าตำรวจมันมีต้นทุนเนี่ยนะครับก็ไปพูดง่ายๆว่าต้องไปทำมาหากินเป็นอาชีพเดียวที่วิ่งตลอดชีวิตนะครับถามอดีตนายเวรดูเลยจะเจอคนวิ่งตลอดชีวิตนะครับเป็นนักกีฬาวิ่งทุกระดับนะครับวิ่งได้แล้วก็ต้องไปวิ่งเพื่อให้อยู่ต่อเห็นไหมจ่ายค่ากลัวกันป้องกันแชมป์นะครับบางคนขนเงินไปตายคาเรือคารถก็มีวงการนี้นี่ครับอำมหิตที่สุดขออนุญาตเสริมนิดนึงครับ เชิญครับ อาจารย์โต้งเห็นด้วยกับที่พี่ตู่พูดนะครับ เราย้อนมองกลับไปว่าตำรวจเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งคืออาชีพหนึ่งองค์กรหนึ่งเนี่ยที่อยู่ภายใต้การเมืองมาเป็น10 ปีแล้วรวมทั้งสมัยที่ตู่มีอยู่ในฝั่งรัฐบาลด้วยนะประเด็นก็คือผมพูดอยู่เสมอว่าแล้วทำไมคนหน่วยงานอะไรก็ตามคนที่มีอำนาจในการคุมองค์กรตำรวจเนี่ยรู้ปัญหาแล้วไม่แก้ซะละถูกไหมฮะแล้วก็ยังปล่อยให้เป็นอยู่ผมเนี่ยพูดมาไม่ต่ำกว่า10 ปีเรื่องปฏิรูปตำรวจนะแล้วผมก็หวังอยากจะเกิดขึ้นเพราะว่าไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวผมแต่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศในเรื่องของการแจ้งความมีความคืบหน้าแล้วก็ตามเช่นหมายความว่าผมว่าเราว่าตำรวจเนี่ยว่ากันไปเยอะแล้วแหละแต่ผมว่าอยากจะเห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมโดยเฉพาะอีกกรณีแบบเคสแบบนี้ให้อุทาหรณ์ว่าถ้าเราเหมือนว่าไม่ว่าจะเป็นพรรคใดก็ตามมีอำนาจเนี่ยจะทำอย่างไรล่ะถูกไหมครับฉะนั้นอาจจะเป็นขออนุญาตให้พี่ตู่ช่วยเสริมก็ได้ว่าถ้าวันหนึ่งพี่ตู่มีอำนาจสมมตินะครับพี่ตู่จะทำยังไงเรื่องตำรวจพวกนี้เพราะว่าพี่ตู่ก็ต้องก็เชื่อว่ามีเครือข่ายทางการเมืองอยู่ครับว่าอาจจะกระซิบได้ว่านโยบายไหนที่จะทำให้เกิดการปฏิรูปตำรวจที่เป็นประโยชน์จริงๆนะครับนอกเหนือจากกระจายอำนาจไปยังระดับอบต.อบจ.นะครับคือเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยเพราะมันมีต้นทุนเหมือนนักการเมืองที่มีต้นทุนด้วยการไปซื้อเสียงนั่นแหละเนี่ยต่างพวกไม่ต้นทุนก็ต้องไปถอนทุนนะครับตำรวจก็เหมือนกันทีนี้อาชีพนี้เนี่ยนะครับคือถ้าไม่รื้อทั้งระบบจัดระบบโครงสร้างเสียใหม่ความจริงเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะครับเป็นหน่วยงานเดียวที่ผู้บังคับบัญชาแต่ละหน่วยงานอายุน้อยกว่าผู้ใต้บังคับบัญชาจบเรียนนายร้อยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยคือผมไม่ได้หมายความว่าคนอายุน้อยจะเก่งไม่ได้นะแต่มันแข่งเรื่องการวิ่งการเสนอประโยชน์กันและคนเดือดร้อนจริงๆก็คือประชาชนเวลานี้จะเปิดผับถ้าแข่งร้านอาหารนะต้องจ่ายเนี่ยนะครับประมาณ10เมื่อก่อน13 หน่วยตอนหลังเนี่ยตอนเพิ่มเป็น16นะครับไม่จ่ายหน่วยเดียวชิบหายเลยจับที่เหลือ6แตกแล้วเนี่ยครับแค่เดือนหน่วยละ 5,000 เนี่ยโอ้ยรวยเลยหน่วยละ 5,000 แล้วไอ้คนจ่ายคนเดียวนะผมไม่ถามว่าทำไมเลิกวะบอกไม่ไหวลูกค้ามันไม่เพียงพอก็ต้องส่งให้10กับ16 หน่วยนะครับไม่จ่ายก็มีปัญหามันคือต้นทุนเลยนะมันคือต้นทุนมันในการทำธุรกิจนะครับคนนี่เต็มแต่ว่ามันไม่พอกับสวยผมว่าถ้ามันวางเนี่ยนะครับว่าตำรวจแต่งตั้งโยกย้ายไม่ต้องจ่ายตังค์เนี่ยเมื่อก่อนในยุคเราเนี่ยนะครับที่พอในแต่ผมสื่อความเนี่ยแต่ผมก็ไม่สามารถที่จะจัดการ 100% แต่ว่าถ้ารู้เนี่ยผมจะชี้ทันทีเลยว่าอย่าไปทำแบบนี้เด็ดขาดนะครับเพราะไปทำคนเดือดร้อนปลายทางประชาชนนะครับถูกครับไม่งั้นเราคือมันต้องหาเงินตำรวจหาเงินเพื่อวิ่งนะครับแล้วหาเงินเพื่อซื้อรองเท้าขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับเชิญฮะท่านมาผมครับเดี๋ยวทำความเข้าใจก่อนนะครับที่ผมพูดถึงตำรวจ200 คนเนี่ยนะครับไม่เกี่ยวกับคดีของอดีตผบ.อะไรที่อยู่ในปปช.นะครับที่ผมพูดเนี่ยผมพูดในเรื่องของตำรวจ200 กว่าคนที่ถูกที่ทางกรตล.ท่านออกมาให้ข่าวนะครับเพราะมันเกิดจากการที่ทนายคนหนึ่งเนี่ยพาคุณพิมพิไลไปร้องถูกไหมฮะใช่ครับจะทำให้มีการตรงนี้ออกมาเนี่ยซึ่งผมรู้เหตุการณ์อยู่ในเหตุการณ์นะครับแล้วก็รู้ว่ามันมีการสร้างพยานเท็จขึ้นมานะครับเพื่อให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับเพราะนั้นพอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยมันถูกนำไปขยายแล้วก็เอาไปให้ร้ายองค์กรว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมเนี่ยจากเรื่องนี้นะครับจากเรื่องตำรวจ200 กว่าคนเนี่ยนำไปสู่คำกล่าวหาอย่างนั้นเนี่ยแต่พอผมรู้ว่ามันไม่ใช่ต้นเหตุของมันไม่ใช่เนี่ยแต่ผมไม่ได้บอกทุกคนถูกนะเข้าใจผมตรงนี้ก่อนนะครับคนผิดมีนะครับแต่ว่าอย่างต้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องทำด้วยความรวดเร็วนะครับว่า
เรียกเขาสอบเลย ชี้แจงได้ชี้แจงไม่ได้ชี้แจงไม่ได้ดำเนินคดี ชี้แจงได้ให้ความเป็นธรรม ครับ ผมไม่ได้บอกว่าเขาถูกทั้งหมด200กว่าคน แต่เขาทั้ง200กว่าคนไม่ใช่คนผิดทั้งหมด เพราะฉะนั้น ความรวดเร็วในการดำเนินการในการให้ความเป็นธรรมตรงเนี้ย ผมว่าอย่างที่บอกเนี่ย มันเป็นความจำเป็น แล้วที่สำคัญก็คือ คนที่มาให้การกล่าวหาว่ามันเป็นสวยเนี่ย ที่พี่ตู่ก็บอกเมื่อกี้บอกว่า ต้องจ่าย13 ถึง 16 หน่วย ไม่มีใครจ่ายถึง200 หน่วยนะ โอเค ไอ้นันร้านอา ถูกไหม หา ครั ร บ อันนั้น ถูกไหม ร้านอาหา ฮะ ร ครับ ต้องเข้าใจว่าเว็บพนันเนี่ย ถ้าเป็นตำรวจก็คงไม่รู้ว่ามันไม่น่าจะต้องจ่ายถึง200 กว่าคน แล้วตำรวจจราจรตำรวจในดาบตำรวจทางหลวงเนี่ย บางคนเนี่ยมันต้องแยกออกมา แต่เราไปกล่าวหารวมแบบนั้นเนี่ย มันทำให้ดูว่าโอ้โหตำรวจ200 กว่าคน อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ผมว่ามันก็ไม่เป็นธรรมอะครับ โอเค เอาอย่างนี้ฮะ เอาสรุปเนี่ยที่เปิดเรื่องนี้ขึ้นมากำลังจะสื่อกับผมกับคุณผู้ชมกับทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะเนี่ยกำลังจะสื่อบอกว่ามีการสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาในกรณี 200 ตำรวจนี้ถูกต้องไหมฮะ ถูกครับ เพื่อที่จะให้ 200 ตำรวจเนี่ยเอาง่ายๆ คือซวยแหละทั้งหมดเลย เอาตัวนี้มาเป็นตัว ก็ผม ตัว ก็ เดิน ไม่ทราบว่าทำเพื่ออะไรนะ โอ ครับ เค เพราะว่า โอเค ต่อให้มีคนถูกดำเนินคดีอีก200 คนคดีของตัวเองมันก็ไม่ได้ถูกแก้ไขอะครับ มันต้องแก้ไขในคดีตัวเอง ผมถามทางภาคภูมินิดว่าไอ้200 คนที่ว่าทำไมเขาไม่แจ้งความดำเนินคดีกลับอะ ทำไม อ๋อ ต้องเงียบ ตรงนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเขาดำเนินการไปถึงไหนนะครับ อันนี้ผมก็ต้องดูว่าสำนักงานตำรวจสำนักงานแห่งชาติเนี่ยเขาตั้งใครขึ้นมา แล้วก็ดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับ ครับ แต่ที่ผมก็ไม่ทราบขั้นตอนเขาเพียงแต่ว่าผมรู้เห็นในการเตรียมพยานแล้วกันเอางี้ดี โอก ว่า เค ได้ครับ อันนี้ท่านก็พร้อม ถ้าสมมุติเกิดจะต้องเจอกับคุณพิมพ์วิไลในการพูดคุยหรือคุณอะไรนะคุณอุ๊ดหัดใหญ่ ยินดีเลยครับ เดี๋ยวก่อนนั้น ยินดี นัดเจอกับโจ๊กกับเนี่ยกับภาคภูมิมวยถูกคู่ที่สุดแล้ว ก็ได้เลยผม เขายินดีครับ ถ้า ยินดีครับ อย่าง ผ นี้ มว่า ฮะ เป็นธรรมด้วยครับ โดย ผมว่าเป็นธรรมด้วย โดยปกตินะครับ อย่างนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมก่อนนะครับแน่นอนใช่แล้วฮะท่านบิ๊กโจ๊กเคยมาออกรายการ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะท่านก็เคยตอนที่ท่านอยู่ในตำแหน่งนะในอำนาจต่างๆนะครับท่านก็เคยช่วยเคสต่างๆที่ทางถกไม่เถียงเนี่ยเป็นชาวบ้านตาสีตาสาปานท่านก็เคยช่วยอยู่หลายเคสเหมือนกันนะครับแต่นั่นไม่ได้แปลว่าทำรายการจะเข้าข้างท่านนึกออกไหมฮะแต่เราให้ความเป็นธรรมกับทุกคนท่านภาคภูมิให้ความเป็นธรรมท่านภาคภูมิท่านออกมาพูดแบบนี้คุณผู้ชมตัดสินเองจริงเท็จแค่ไหนอย่างไรแต่ท่านบิ๊กโจ๊กโดยปกติแล้วถ้าเราขอโฟนอินให้ท่านชี้แจงอะไรบางอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าท่านสะดวกมาท่านมาเลยนะแต่ท่านไม่สะดวกท่านจะโฟนอินแต่ครั้งนี้ท่านบอกท่านไม่สะดวกท่านบอกท่านมีภารกิจอยู่แต่ท่านชมรายการอยู่ถูกต้องไหมครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรผมพูดเป็นกลางๆนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยอะไรก็เข้าข้างบิ๊กโจ๊กไม่ใช่นะฮะแต่กำลังจะบอกว่าเพราะผมเคยพูดกับท่านผมถามกับท่านตรงๆในหลายประเด็นนะท่านมารายการผมนะท่านยอมนี่คือคุยนอกรอบนะยอมที่จะพูดย้อนให้ผมถามทุกอย่างนะผมถามตรงๆเลยนะพี่ผมไม่เกรงใจนะเขาบอกได้เลยถามมาหมดได้เลยรับผิดชอบในคำพูดของท่านด้วยนะท่านบอกผมรับผิดชอบคำพูดของผมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีการเกรงใจกันก็ตรงไปตรงมากับพี่ตู่ก็เหมือนกันมีอะไรผมก็ถามพี่ตรงไปตรงมาอาจารย์โต้ทุกคนถามตรงไปตรงมาถูกต้องไหมครับเอาแหละที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลก็หวังว่าจะมีโอกาสให้ท่านบิ๊กโจ๊กได้มานั่งตรงนี้กับท่านภาคภูมิด้วยถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้คุยกันต่อหน้าเลยหรือท่านบิ๊กโจ๊กจะมาแล้วท่านไม่สะดวกนั่งกับท่านภาคภูมิก็ไม่เป็นไรให้ท่านมาเพราะวันนี้ท่านภาคภูมิก็พูดเต็มที่แล้วถูกต้องไหมครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลกระบวนการยุติธรรมมันจะต้องมีระบบของมันเราไม่ใช่ศาลเราไม่ใช่ศาลเตี้ยเราไม่ตัดสินใครเราไม่ได้เข้าข้างใครความถูกต้องมันต้องอยู่ที่ความถูกต้องพยานหลักฐานต่างๆอันนั้นปล่อยให้เป็นกระบวนการยุติธรรมต่อไปนะครับนะฮะท่านภาคภูมิผมพูดประมาณนี้โอเคไหมเดี๋ยวจะหาว่าเพราะท่านภาคภูมิก็คงรู้ว่าพี่โจ๊กมารายการผมบ่อยถูกต้องไหมฮะก่อนหน้านี้ใช่ครับจริงผมก็ไม่ชอบประมาณอย่างนี้พูดฝ่ายเดียวนะครับถ้าเกิดได้มีอีกฝ่ายหนึ่งให้เขาได้ชี้แจงจะโฟนอินเข้ามาหรือจะนั่งในรายการเนี่ยผมยินดีนะจริงผมไปเสดรายการทุกรายการที่ว่าผมไม่อยากไปนั่งคือจริงๆต้องภาพมันก็จะออกไปไม่ดีคือผมเป็นน้องเป็นผู้น้อยเคยเป็นผู้ใต้บัญชาจะไปพูดในลักษณะถกเถียงหรือกล่าวหากันเนี่ยมันก็สังคมไทยยอมรับยากนะครับแล้วท่านต้นทุนท่านสูงกว่าผมแฟนคลับท่านมีเยอะ แต่ถามว่าถ้าจำเป็นเนี่ยถ้าไปนั่งในรายการผมยินดีครับโอเคแม่โจ๊กเท่าฟังอยู่เนี่ยต้องกล้าแล้วนะพี่ตู่ก็รู้จักพี่โจ๊กรู้จักดินะครับผมก็รู้จักกันทั้งนั้นเลยคือหมายความว่าถูกท้าขนาดนี้เนี่ยนะครับอย่าพอแทกนะครับมาโผล่หน้าแล้วก็พูดต่อหน้าซึ่งหน้าคนก็อยากฟังกัน
ก็ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกต้องว่ากันตาม ว่าไปตามนั้น นะครับได้ดูสีหน้า แต่ประเด็นคือเราไม่ได้เป็นคนตัดสิน ถูกต้อง เราฟัง นะครับ อยากจะฟังและเป็นประโยชน์กับสาธารณะ นั่นแหละ โอเคนะครับพูดคุยกันมานานแล้วนะฮะท่านภาคภูมิ มีอะไรจะทิ้งท้ายอีกไหมฮะ ก็ไม่มีครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับ ว่า ครับ สุดท้ายอะครับ มันก็หนีความจริงไม่พ้น โอเค นะครับ ทุกคนก็วันนี้มันเป็นเรื่องของกระแส มันยังไม่ถึงการพิจารณาในคดีชั้นศาลนะครับ เพราะฉะนั้นไปที่ชั้นศาลเขาว่ากันที่พยานหลักฐานนะครับ แต่ในชั้นนี้เนี่ยยังอยู่ในกระแสของสังคม มันก็อยู่ที่ความถูกใจอยู่ที่ใครชอบใครไม่ชอบใครแต่ผมอยากให้มองเรื่องนี้ว่า อย่าก่อนที่จะมองเรื่องการทรยศหักหลังการขายนายเนี่ย ให้มองว่ากระบวนการให้สินบนรับสินบนเนี่ยมันมีอยู่จริงไหมแล้วสังคมไทยเรายอมรับเรื่องเหล่านี้ได้จริง ๆ เหรอนะครับ ก่อนที่เราจะไปเอาอารมณ์หรือว่าเอาความชอบ เอาความเชื่อนะครับ หรือความรักใคร่สนิทสนมส่วนตัวเนี่ย มาพูดถึงเรื่องความรู้สึกเนี่ย ผมอยากให้เอาเรื่องความจริงในเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันมีอยู่จริง โอเค ซึ่งเราต้องกลับมามองปัญหาตรงนี้มากกว่าครับ ท่านภาคภูมิครับ จริง ๆ ผมอ่ะไม่ค่อยได้อยากจะถามคำถามสุดท้ายนี้กับท่านนะครับ แต่ว่ามีคนพิมพ์มาเยอะมากแล้วแน่นอนผมอ่ะผมไม่ได้มีความโกรธแค้นหรือว่าเคืองท่านเป็นการส่วนตัวถูกต้องไหมฮะเราไม่ได้รู้จักกัน ครับ เราไม่ได้เป็นศัตรูกันไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับ ครับ แต่เนื่องจากว่ามันมีกรณีของท่านออกมาเปิดเผยขนาดนี้แสดงว่าท่านก็ต้องยอมรับในคำถามต่างๆ ที่มันจะเข้ามาส่วนท่านจะตอบหรือไม่ตอบอันนี้แล้วแต่ท่านนะครับ แต่คำถามหนึ่ง ยินดีครับ มีชื่อหนึ่งที่พิมพ์เข้ามาเยอะมากนะครับ ผมพูดตรงๆเลยคือชื่อมินนี่นะครับแล้วผมเรียนถามท่านตรงๆเลยครับว่าอันเนี้ยชื่อนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความคับแค้นใจของท่านหรือเปล่าในการที่ท่านออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กครั้งนี้ ไม่มีเลยนะครับแต่ผมจะพูดรายการนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ การเจอกันของมินนี่เนี่ยนะครับ ครั้งแรกที่ท่านสุรเชษฐ์ท่านเคยให้ข่าวว่าไปเจอกันที่ประเทศลาว โดยมีผมพาไปนะครับ ผมก็อยากเรียนให้ท่านว่าในที่ประเทศลาวในงานเลี้ยงนั้นผมไม่ได้ไปนะครับ แต่มีการเจอกันระหว่างท่านกับมินนี่โอเค หลังจากนั้นกลับมามีการทำบุญที่จังหวัดหนองคาย ผมก็ไปร่วมท่านเชิญมินนี่มานะครับ ผมก็เจอมินนี่ที่นั่นภาพถ่ายที่นั่งตักหอมแก้มเกิดที่จังหวัดอุดรมีเพื่อนพี่น้องข้าราชการตำรวจเนี่ยนั่งอยู่ในโต๊ะนั้นหลายคนนะครับ ผมเนี่ยถ้าจะบอกอีกเรื่องหนึ่งว่าในภาพถ่ายงานเลี้ยงที่มินนี่ร้องเพลงอยู่ข้างบนในเวทีที่มีทนายตั้มอยู่ด้วยเนี่ยถ้าผมบอกว่าผมก็ไม่ได้ไปนะครับ มีพยานยืนว่าผมก็ไม่ได้ไปเรื่องนี้ผมไม่เคยพูดกับใครมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ผมเฉยมาตลอดรับมาตลอดเนี่ยนะครับ ถามว่าความสัมพันธ์กับผมกับมินนี่มีไหมมีนะครับ แต่ว่าผมไม่เคยพามินนี่ไปเปิดเผยไปงานอะไรต่างๆ อย่างที่ท่านพูด เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาผมก็มันไม่ได้มีอะไรร้ายแรง ผมก็เฉยๆแต่ให้ท่านตอบว่าเรื่องนี้จริงไหมนะครับแล้วใครเป็นคนเชิญมินนี่มางานต่างๆนะครับ ถ้าท่านเห็นว่ามินนี่ถูกจับครั้งที่2เนี่ยนะครับต้องถามกองจัดการไซเบอร์ว่ามีการตรวจยึดโทรศัพท์มินนี่แล้วมีข่าวมาว่ามีการคุยกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ยมีผมคุยไหมหรือมินนี่คุยกับใครผมตั้งคำถามไว้แค่นี้ครับให้ท่านตอบขอบคุณท่านภาคภูมิมากครับขอบคุณมากนะครับครับขอบคุณครับพี่ครับ แล้วยังไงถ้ามีโอกาสได้คงได้มาคุยกันในสตูนะครับท่านครับครับให้ความเป็นธรรม ครับ ขอบคุณมากครับท่านภาคภูมิ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ครับขอบคุณพระคุณ วันนี้มีเรื่องที่ไม่ได้พูดที่ไหนมา2เรื่องไม่เคยพูดที่ไหนพูดที่นี่ที่แรกในถกไม่เถียง2เรื่องตำรวจ200 นายกับคุณพิมพ์วิไลกับมินนี่ซึ่งมินนี่มีพิมพ์คำว่ามินนี่ตั้งแต่ต้นรายการถือว่ายาวมาเลยในเรื่องสตอรี่นี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่กรณีมินนี่ยาวเลยยาวมินนี่คือผมเก็บอยู่ตลอดนะเพราะแล้วก็สุดท้ายอย่างที่ผมบอกมันแล้วแต่ท่านว่าท่านจะตอบหรือไม่เกี่ยวกับเรื่องของมินนี่ท่านตอบอย่างที่ท่านตอบอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกคำถามหนึงที่ผมจะไปถามท่านรองโจ๊กว่าถ้ามีโอกาสได้คุยกันว่าสุดท้ายเนี่ยท่านภาคภูมิพูดแบบนี้จริงเท็จแค่ไหนแต่ที่แน่ๆคุณโตโต้ ครับผม คุณอยากได้เสื้อเราไหมครับ
ณตอนนี้รับของได้แต่ให้ของไม่ได้ครับ รับของได้ ใช่ครับ มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับคุณผู้ชม เสื้อถกไม่เถียง นี่ครับ แบบนี้สแกน QR Code หน้าจอตอนนี้เลยนะครับ รุ้นรับเสื้อรุ่นประวัติศาสตร์รุ่นประวัติศาสตร์เลยเหรอวะเฮ้ยทีมงานขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ since 2021 นะฮะ the next chapter นี่คือรุ่นประวัติศาสตร์ตามล่าหาถิ่นยังไงอ่ะสแกน QR Code เข้ามานะครับ อันนี้พี่ตู่จับอันนี้เหมือนขายข้าวมันไก่เลยนะผมไม่เถียงโลโก้ ก็ประมาณนั้น สวยนะ อ๋อสวย สวยไงก็เราเข้ามามันผิดตรงไหนล่ะ ไอ้ร้านข้าวมันไก่มันก็สวยเหมือนกันนะ สแกน QR Code เข้ามานะครับคุณผู้ชมแต่ที่แน่ สวยดี เราสนทนากันมานานนะพี่ตู่ขออนุญาต ขอบคุณครับ ขออนุญาตนะครับท่านครับขออนุญาตครับ สวัสดีครับ ครับอาจารย์ครับขอบคุณครับนี่นะฮะพูดคุยกันมานานนะครับขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจาก Greater Pharma มี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกัน และกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจาก Greater Pharma ก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับน่ารักมากๆขอบคุณท่านมากเลยนะครับต่อกันที่ยาดมฮะนี่ฮะ ครับ อมเสร็จแล้วดมต่อพี่โอ๊ตนะฮะพี่โตโต้ครับ ครับขอบคุณมาก พี่ต้องลงไปหาเสียง ครับ นี่ ผม นิดนึงนะฮะอันนี้ช่วยนะครับของดีนะครับจากอ้วยอันโอสถนะฮะคุณผู้ชมครับที่ผมให้ไปนี่คือสูตรดั้งเดิมของเขานะครับนะฮะเป็นยาดมสมุนไพรตามมังกรทองนะครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับนอกเหนือจากนี้ยังมีสูตรดอกไม้หอมด้วยนะครับซึ่งสูตรดอกไม้หอมได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะฮะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอ้วยอันโอสถนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงมาโดยตลอดนะครับอ้วยอันโอสถนะฮะผมเพิ่งรู้มันย่อมาจากภาษาจีน 4 คำนะอ้วยอันเนี่ยคือเว่ยเซิงอันเฉียนเว่ยเซิงอันเฉียนเว่ยเซิงแปลว่าสุขอนามัย โตลองพูดดิลองจำได้ไหม ไม่ได้ เว่ยเซิงอันเฉียน เดี๋ยวจะแปลความหมายไปอย่างอื่น อ้วยอันโอสถเว่ยเซิงอันเฉียนนะครับ แปลว่า แปลว่าอนามัยเว่ยเซิงคือแปลว่าอนามัยแบบว่าสุขภาพความสะอาดอนามัยอันเฉียนคือแปลว่าปลอดภัยเว่ยเซิงอันเฉียนแล้วเขาย่อเป็นอ้วยอันก็คือเว่ยอันประมาณนี้นะครับไปกันต่อนะ ใช้ง่ายใน 3 ขั้นตอนเลยนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเครื่องที่ทำได้หลากหลายเมนูนะครับเครื่องทำน้ำเต้าหู้ Easy Life ครับมาพร้อม8โปรแกรมอัตโนมัติ เพื่อเครื่องดื่มธัญพืชสดใหม่สะอาดเข้มข้นในแบบคุณนะครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะฮะอันนี้คือเครื่องทำน้ำเต้าหู้ Easy Life นะฮะของดีครับแต่ Seagull นะครับเขาบอกว่าทำน้ำเต้าหู้ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อได้นะครับในช้อปปิ้งของเราแต่สำหรับแขกรับเชิญของเราครับซีโก้บอกว่าดูหน้าทั้ง 4 ท่านแล้ว น่าจะเป็นคนที่ทำกับข้าวหรือเปล่า ส่วนใหญ่จะเป็นคนล้างจาน อยู่ในกระบวนการทำกับข้าวเขาเลยบอกนี่เครื่องบดสับอาหารแบบไร้สายนะฮะจากซีโก้อิเล็กทริกมอบให้ท่านละเครื่องนะครับขอบคุณครับพี่ตู่ครับ ขอบคุณครับ พี่ตู่ครับอาจารย์โต้งครับทำกับข้าวไหมฮะไม่ทำ ซื้อครับ ซื้อนะฮะโอเคครับนะฮะพี่โอ๊ตครับขอบคุณครับเนี่ยฮะซีโก้อิเล็กทริกครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับนี่คือยาท่าน้ำขาวตราหารคู่นะฮะ49 บาทแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้49 บาทเท่านั้นผมบอกได้มาตรฐานสากลจริงๆเลยนะครับมอบให้ฮะไม่ใช่มอบให้โอ้ย เพราะว่าพูดหลายภาษา พูดอะไรภาษา ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก แต่ว่าเมื่อกี้ภาษาอะไร บอกมันภาษาจีนแต่ผสมไทยฮะภาษาจีนผสมไทยมอบให้นะครับนี่ครับขอบคุณครับพี่ตู่ดิเอ๊ะคนละ2 ขวดนะคนละ2แล้วครับคนละ2อาจารย์โต้ง ครับผม รวมเป็น 98 ใช่ยังไม่ถึง 3,000 นะครับ วันนี้พี่ตินให้ล้นโต๊ะเลยนะ แน่นอนฮะมารายการถมไม่เถียงนี่คือต้องได้ของกลับไปจากผู้สนับสนุนใจดีของเราทุกท่านเลยนะครับเอาละฮะต่อกันที่นวัตกรรมใหม่นะฮะ Brentech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานได้พร้อมกันถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันเลยนะครับ
ด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆนะฮะเสียบสาย USB Type C ก็ใช้งานได้ทันทีเลยนะฮะน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกเนี่ยฮะถ้าท่านสนใจนะครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับมี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกันขนาด 14 นิ้วกับ 16 นิ้วเนี่ยเสียบสายนี่ก็ใช้ได้เลยนะฮะ4 หน้าจอเอาแบบจุกๆไปเลยนะครับอย่าลืมถ้าท่านตัดสินใจสั่งซื้อใส่โค้ดเลยนี่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับเข้าไปดูได้นะฮะที่ Tero Digital ใน Facebook ฮะ QR code เราขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเสื้อตัวนี้เหรอฮะจริงป่ะเข้ามา500เลย ต้องเป็นประวัติศาสตร์แน่เลย ปอดิสเสื้อปอดิส500งั้นเอาขึ้นมาอีกไหม QR code อ่ะอีกทีนึงไหมให้เขาสแกนมามันหายได้ทั้งหมดล็อตนี้มันไม่ผลิตซ้ำเอาหมดล็อตนี้ไม่ซ้ำแล้วเหรอซึ่งใครบอกว่าใส่ปุ๊บก็หล่อหรอใส่ปุ๊บหล่อปั๊บเสื้อถกไม่ถิขออนุญาตพี่ตู่ ไอ้ไม้แขวนมันดีอยู่แล้ว นี่หล่อเลย หล่อเลยนี่หล่อเลยเนี่ยของดีแต่โทษนะฮะอันนี้ไซส์ L ใช่ไหมครับของพี่ตู่ต้อง XL XL ไม่ใช่ 2XL นะพี่ XL พอ XL พอ ก็ขมแมวพุงเหรอ โอเคต่อครับในอนาคตเราไม่ทราบนะฮะว่าพรรคประชาชนจะเป็นรัฐบาลหรือว่าเป็นฝ่ายค้านแต่ผมมอบนี้ให้กับเมื่อวานนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็มาตรงนี้ผมก็บอกผมก็ไม่แน่ใจว่าพรรคประชาธิปัตย์จะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านแต่มอบให้เผื่อจะต้องซักฟอกรัฐบาลขออนุญาตครับ ซักฟอกเนี่ยฝ่ายค้านแล้ว ไม่ได้เป็นฟอกได้ไม่ได้เป็นรางอาจารย์โต้งนี่นะครับอาจารย์โต้งก็อาจจะต้องซักฟอกอะไรที่มันไม่ถูกต้องให้มันถูกต้องพี่ตู่ครับ นี่ครับส่งให้ ขอบคุณมาก ครับพี่ตู่ครับ นี่นะครับคือผลิตภัณฑ์จากบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดนะครับเขาเป็นผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในห้างชั้นนำมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าและ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะฮะแบรนด์แชมป์ของ CJ Express แบรนด์ Clean D ของ Big C นะฮะแล้วก็ยังมีก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแอปดีไซน์สวยห้องน้ำหอมด้วยนะครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับที่ชื่อว่า Thai Detergent เรามี QR code ไหม Thai Detergent หรือมีข้อมูลไหมนะทุกช่องทางเลยนะฮะ Thai Detergent นี่สแกน QR code เข้ามานะครับ MOQ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบหมื่นๆนะ MOQ คือขั้นต่ำนึกออกไหมฮะไม่จำเป็นนะเพราะว่าเรา specialize โรงงานสามารถที่จะพูดคุยกับท่านได้ลองดูนะฮะถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับมีคุณผู้ชมทักมาบอกว่าขายเก่งหมายถึงผมขายเก่งใช่ไหมคุณก็ต้องซื้อเก่งด้วยวิธีการซื้อเก่งง่ายมากๆเลยนะครับวิธีการซื้อเก่งหนึ่งในวิธีการที่ง่ายที่สุดเลยนะครับตอนนี้ท่านดูไลฟ์อยู่ใน YouTube ถูกต้องไหมพี่ตู่อาจารย์โต้งจะมีตะกร้าอยู่อาจารย์ก็มีนี่มีตะกร้ามีไหมกดตะกร้าตรงนี้ปึ้งเข้ามาจะมีสินค้าคุณภาพต่างๆมากมายอยู่นี้ทั้งหมดเลยฮะรวมถึง SKU ทั้งหมดที่ตั้งอยู่บนโต๊ะสามารถซื้อได้เลยฮะนี่ฮะกดเข้าไปปุ๊บมันจะลิงก์ไปเลยนะครับไม่ว่าจะไปช้อปปี้ลาซาด้าอะไรก็แล้วแต่ว่าท่านเลือกซื้อสินค้าตรงนี้ได้เลยนะฮะหนึ่งในนั้นคือผลิตภัณฑ์ชนอโรมาทิกคือแฮนด์ครีมครับแฮนด์ครีมของชนอโรมาทิกถ้าเข้าไปช้อปปี้ลาซาด้าทิกต็อกนะฮะรวมถึง Facebook พิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือนี่ฮะมือพังซ่อมได้นะครับซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับมีไฮยาลูรอนิกนะฮะรวมถึงมีสารสกัดดอกพิโอนี่แล้วก็มีสารสกัดต่างๆมากมายที่เป็นธรรมชาติมาจากน้ำมันหอมระเหยนะครับผมรับประกันเพราะว่าผมเป็นเจ้าของแบรนด์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ของผมเองซึ่งที่ผ่านมาหลายปีผมขายที่ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้านะครับศูนย์การค้าชั้นนำของไทยไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มโคเทียคิงพาวเวอร์ผมขายมาตลอดและลูกค้าของผมส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติเพราะฉะนั้นชาวต่างชาตินะเขากลับมาซื้อซ้ำแล้วผมขายได้ตลอดไม่งั้นผมอยู่ไม่ได้ละห้างไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์นะผมขายมาหลายปีแล้วนะผมมีประมาณ50 SKU นะครับนี่คือหนึ่งในนั้นนะฮะแฮนด์ครีมเป็นหนึ่งในนั้นเท่านั้นคือมันเป็นตัวเปิดใจนะฮะราคาคุ้มค่าแน่นอนแต่เป็นครีมทามือที่มีส่วนประกอบของธรรมชาติไม่มีน้ำหอมครับจากธรรมชาติแน่นอนน้ำมันหอมระเหยนะครับที่สำคัญมันไม่เหนียวเหนอะหนะซึมไวและมันช่วยบำรุงผิวนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องโม้ไปสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้เข้าไปที่ Shopee Lazada รวมถึงตะกร้าเมื่อกี้นี้ใน YouTube นะครับพิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือแล้วไปดูฮะผมมีผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายในนั้นหนึ่งในนั้นคือตัวนี้คือตัวเปิดใจอยากจะให้ท่านลองเปิดใจดูเนี่ยครับขอบคุณมากนะครับไม่แต่ว่าสสน่าเขาใช้มือบ่อย น่าจะมีประโยชน์ยกมือใช่ไหมใช้ซักผ้า
พูดถึงใช้มือบ่อย ยกมือ อ๋อยกมือโอเคแต่ว่าสสตอนนี้เขาต้องหาเสียง ครับ ต้องเจอกระแดด ครับ ต้องไหมครับ ครับ ผมมีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะแต่รู้สึกเขาทำไม่ทัน แต่ว่าชื่อ SN24 ถึงยังไม่ทันดี เป็น ยังไม่ทำดีอะ ผมทำแล้วผมขายแล้วก่อนหน้านี้ ตอนนี้ขายดีอยู่ ครับ นะ SN24 คำว่า SN แล้วก็ 24 นะลองเข้าไปพิมพ์ดูครับ เป็นครีมกันแดดของผมเองนะฮะ เป็นไฮบริดซันสกรีน อันนี้ทาเฉพาะส่วนหน้า ใช่หน้าครับ เนื้อครีมบางเบาครับ ครับ จริงๆเนื้อครีมบางเบานะฮะซึมไวครับไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนนะครับ แล้วก็มีสารสกัดต่างๆที่บำรุงใบหน้าด้วย ลองเข้าไปดูนะฮะอันนี้ก็เป็นของผมเหมือนกันเป็นแบรนด์ที่เราทำนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ของแจกเลย มันยังทาอวัยวะส่วนอื่นอีกไหม มีมือมีหน้าเป็นหัวเท้า อ๋อเท้าเนี่ยรับไปพิจารณารับไปพิจารณาเอาแหละสุดท้ายสุดคุณผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดคุยกันวันนี้นะครับ อย่างที่เรียนไปเปิดโอกาสใช่ไหมคุณโตโต้ ครับ โดยสังคมเราจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เราไม่ได้เป็นคนตัดสิน เราไม่ได้เป็นศาลเตี้ย เราไม่ได้เป็นศาลเราไม่ได้เป็นเราแค่เป็นสื่อที่อยากจะรู้เรื่องราว แล้วก็ให้คุณผู้ชมตัดสินในการชมเนาะแต่กระบวนการยุติธรรมมันมีขั้นตอนของมันอยู่แล้ว ครับ ก็ให้กระบวนการยุติธรรมตัดสิน แล้ววันนี้เรียนเชิญทั้ง 4 ท่านมานะครับก็หลากหลายมุมมองนักอาชญาวิทยานะครับอดีตตำรวจนะฮะเป็นคนรุ่นใหม่ด้วย แล้วตอนนี้ก็เป็นผู้สมัคร ครับ ใช่ไหมฮะสสรวมถึงคุณโตโต้ที่อยู่ในความมั่นคงกรรมาธิการความมั่นคงด้วยก็ทำเรื่องของปฏิรูปตำรวจด้วยพี่ตู่จตุพรเป็นบุคคลหนึ่งที่ก็คงเข้าใจกระบวนการยุติธรรมเป็นอย่างดี อยู่ในทุกกระบวนการ อยู่ในกระบวนการมัน แต่ว่าเป็นจำเลย เถียงไม่ได้ คุณจะเถียงกับเขาไม่ได้เพราะเขารู้จริงนะครับเขารู้จริงนะครับ และที่สำคัญคือคุณตู่เองก็รู้จักบิ๊กโจ๊กด้วยในกรณีนี้ หมายถึงว่ารู้จักเคย ผมรู้จักตำรวจมาก อ่ะ นะครับหลายต่อหลายคนไม่ใช่เฉพาะโจ๊กหมายถึงว่าคนอื่นๆก็รู้ ใช่ครับอ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอติดตามเรื่องนี้กันต่อไปขอบคุณทั้ง4ท่านที่มาร่วมในรายการด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาดูผลโหวตนิดนึงนะฮะประมาณ 8,000 กว่าโหวตนะครับคุณผู้ชมครับผมเข้าใจว่ามีหลายท่านบอกว่าไม่อยู่ทั้ง 2 ทีมเลย ก็เลยไม่โหวตนะครับไม่เป็นไรอันนี้คือสังคมประชาธิปไตย แต่คนที่โหวตเข้ามาเนี่ยฮะผมถามว่าคุณอยู่ทีมใครสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 37%บิ๊กโจ๊กอยู่ที่ 63%นี่คือเสียงสะท้อนจากคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ ทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ